เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับผู้ชายคนนี้เขาก็เป็นโจรบ้านๆธรรมดาเลยทีนี้เขาก็ได้เป้าหมายแล้วว่าจะขโมยเงินในบ้านหลังหนึ่งแต่พอเข้าไปในบ้านดันเจอลุงป่วยเป็นอัลไซเมอร์คนหนึ่งลุงแกก็บอกว่าลุงเนี่ยความจำเสื่อมลูกชายก็เลยจับขังไว้ที่นี่ลุงก็เสนอว่าถ้าปล่อยลุงออกไปจะให้เงิน 20,000 ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยช่วยลุงเอาไว้แล้วพอเห็นเงินในบัญชีของลุงมีอยู่2.5 ล้านแบบนี้จะปล่อยไว้เฉยก็คงไม่ได้เขาก็กล่าวว่าจะขโมยแน่นอนแต่การที่โจรคนนี้อยู่กับลุงเขาก็ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเขากำลังอยู่ในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องและสรุปว่าลุงคนนี้แกเป็นใครกันแน่และคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องมาอีสันถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าดายาวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เขาเพิ่งออกมาจากคุกข้อหาลักขโมยแต่ไม่ว่าจะติดคุกกี่รอบเขาก็ยังขโมยของเหมือนเดิมพอออกมาได้วันแรกเขาก็เอาเลยมีคนอาบน้ำอยู่เขาก็ไปขโมยโทรศัพท์มาพอเจออะไรที่น่าขโมยพี่เขาก็ต้องจะขโมยอย่างเดียวแล้วในเขตโรงหนังที่นี่มันก็มีคนจอดมอไซค์และเสียบกุญแจค้างไว้พอดีดายาเห็นแบบนี้มีนึกว่าจะไม่เอาพอขโมยมาได้เขาก็เปลี่ยนป้ายทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยก่อนขับรถไปขับรถมาเขาก็ไปสะดุดตากับบ้านหลังหนึ่งด้วยความที่ประสบการณ์ของเขาเยอะมากเขารู้เลยว่าบ้านหลังนี้ต้องมีอะไรให้เขาขโมยแน่ๆดายาเขาก็ดูแล้วน่าจะไม่มีคนอยู่บ้านเว้ยเขาก็เลยแอบปีนเข้าไปในบ้านทางหลังคาตอนแรกบ้านก็เงียบๆเขาก็นึกว่าไม่มีคนแต่พอมาดูห้องนี้มีคนโดนจับเอาไว้คนหนึ่งลุงแกก็ถามว่ากูมารเหรอออกเวรมาแล้วทำไมไม่บอกพ่อเลยพอมาดูใกล้ๆเอาไม่ใช่กูมารลูกชายเขาเนี่ยลุงแกก็บอกว่าเขาไปอัลไซเมอร์ไงลูกชายก็เลยจับเขาไว้แบบเนี้ยถ้าปล่อยให้เขาเดินเดี๋ยวเขาก็หนีไปไหนอีกแต่ว่านี่ก็นานแล้วนะลูกชายเขาก็ยังไม่กลับมาสักทีอย่างน้อยพ่อหนุ่มก็ช่วยปลดกุญแจมือนี้ให้หน่อยดิทางดายาก็ไม่ช่วยเขาจะมาขโมยของแล้วจะช่วยทำไมทางลุงแกก็เสนอเงินให้ถ้าช่วยเขานะเขาให้ 25,000 เลยเดี๋ยวนั้นลุงเป็นอัลไซเมอร์จำรหัสบัตร ATM ได้ด้วยเหรอเขาก็จำได้เฉพาะตอนที่เห็นตู้กดเงินไงดายาก็เลยช่วยพาลุงแกออกมาจากบ้านแล้วก็มากดเงินพอมาถึงตู้ ATM ลุงแกก็เข้าไปกดเงินตามปกติเลยดายาเขาก็เพิ่งเห็นเงินในบัญชีนี่ลุงคนนี้เขามีเงินตั้ง2.5 ล้านเลยเนี่ยดายาจะปล่อยไว้เฉยก็คงไม่ได้เขาก็คิดเลยว่าจะหลอกเอาเงินเอารหัสจากลุงยังไงแต่ก่อนหน้านี้ลุงแกก็บอกไว้ว่าวันหนึ่งลุงเขาจะถอนเงินได้แค่ 25,000 สูงสุดเขาก็เลยชวนให้ลุงมาเขาก่อนดีกว่าคือลุงแกก็ไม่อยากให้ลูกชายหาตัวเจอไงพอเจอเดี๋ยวก็เอามาจับเขาขังไว้ที่เดิมอีกจะไปบ้านลูกสาวก็ไม่ได้เดี๋ยวลูกชายก็ตามมาหาเจออีกลุงแกก็นึกออกแล้วเข้าไปบ้านเพื่อนดีกว่าทางนั้นพ่อหนุ่มก็ไปส่งเขาที่ขนส่งทีดิทางดายาเขาก็ยังไม่ยอมปล่อยลุงแกไปง่ายๆเอางี้ลุงนั่งรถทัวร์ไปบ้านเพื่อนเขาว่ามันลำบากเกินน่ะนั่งมอไซค์ไปกับเขาดีกว่าง่ายกว่าเยอะลุงแกก็สงสัยนี่มาช่วยเขาแบบนี้ต้องการอะไรเนี่ยเขาก็คิดค่ารถลุงไงโลละ8 บาทลุงแกก็ตกลงงั้นไปด้วยกันก็ได้แล้วพอขับมอไซค์มาได้พักหนึ่งดายาเขาขอแวะฉี่สักหน่อยพอฉี่ไปเขาก็สโมกไปด้วยอยู่ๆลุงแกก็เรียกกุมารมานี่ดิดายาก็งงๆนี่หมายถึงเขาปะเนี่ยพอเดินมาลุงแกก็ตบหน้าไปทีหนึ่งที่พ่อบอกกี่รอบแล้วว่าห้ามดูดบุหรี่โอ้โหลุงแกก็ตบสะปวดฟัดนี่ความจำเสื่อมหนักเลยเนี่ยตอนนี้จำว่าเขาเป็นลูกของลุงเนี่ยนะถ้างั้นพ่อจำได้ไหมว่าเราจะไปไหนกันน้องก็ไปบ้านน้องสาวแกไงโอ้คนละทางเลยไกลกว่าเดิมอีกดายาเขาก็ไม่มีปัญหาเขาก็อยากถ่วงเวลาลุงอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้น้ำมันจะหมดเขาก็ไม่มีตังค์เติมเงินด้วยถ้างั้นขอแวะกดเงินแป๊บหนึ่งลุงก็โอเคทั้งคู่ก็มากดเงินกันก่อนทางลุงก็ให้บัตร ATM มาดายาเขาก็เนียนไงรหัสอะไรนะลืมแล้วเนี่ยจะลืมได้ไงปกติเองก็เป็นคนกดตลอดเอานะพ่อช่วยบอกหน่อยว่ารหัสอะไรรหัสก็1221มั้งพอกดดูไม่ได้เว้ยดายาเขาก็เลยเรียกลุงมากดรหัสให้หน่อยถ้าไม่ใช่1221ก็น่าจะเป็น1222กดดูก็ผิดเหมือนเดิมเก็บบัตรไว้ดีกว่าเดี๋ยวโดนตู้ยึดทีนี้ก็ต้องนั่งคิดแผนใหม่อีกว่าจะขโมยเงินจากลุงยังไงแล้วส่วนเจ้าของมอไซค์ที่ดายาขโมยมาบังเอิญว่าเจ้าของมอไซค์เป็นลูกชายของผู้ช่วยรัฐมนตรีทีนี้พวกตำรวจก็เลยต้องรีบตามหามอไซค์คันนี้เลยและส่วนดายาเขาก็มาคุยกับลุงอีกรอบหนึ่งเขาก็อยากรู้ว่าลุงเนี่ยอาการความจำเสื่อมเนี่ยเป็นบ่อยไหมลุงแกก็บอกว่าก็เป็นไม่บ่อยนะเป็นเฉพาะตอนที่ตั้งใจจะนึกอะไรสักอย่างหนึ่งส่วนใหญ่จะลืมดายาเขาก็เลยเสนอว่างั้นเอางี้ลองจดไอ้เรื่องที่ควรจำไว้ในสมุดดูดิแบบชื่อลูกชายชื่อลูกสาวรหัส ATM อะไรแบบเนี้ยพอคุยกันเสร็จเรียบร้อยลุงแกก็ขอตัวไปซื้อยาแป๊บหนึ่งเผยแค่แป๊บเดียวลุงดันกระโดดขึ้นรถบัสซะอย่างนั้นดายาเขาก็เลยต้องรีบไปตามลุงลงมาอีกแล้วกว่าจะตามลุงแกลงมาได้ก็พักหนึ่งลุงแกก็ดันลืมว่าดายาเนี่ยเป็นใครคนในรถบัสก็มาช่วยนี่มึงเป็นโจรมาเนี่ยทางนี้ก็บอกว่าไม่ใช่เป็นลูกชายพอดีว่าพ่อเขาความจำเสื่อมก็เลยต้องคอยตามอยู่แบบเนี้ยไม่เชื่อลองดูในไดอารี่ของลุงเด็กในสมุดโน้ตของลุงยังมีเบอร์โทรเขาอยู่เลยกว่าจะได้เงินไก่ลุงคนนี้กูเหนื่อยแน่นอนคือระหว่างเดินทางเนี่ยดายาเขาพยายามคิดแผนตลอดเลยว่าจะเอารหัสบัตร ATM จากลุงแกไงดีตอนไปปั๊มก็ให้กดรหัสลุงแกก็กดไม่ถูกตอนที่เข้าหมู่บ้านดายาเขา
เขาก็ขับรถชนแพะแม่งเลยชาวบ้านก็เรียกค่าเสียหายดิทีนี้เขาว่าอาสาจะไปกดเงินให้รอบนี้ลุงแกก็บอกรหัสมาลองดูอีกรอบหนึ่งรหัสรอบนี้ถูกแต่ว่าเงินไม่ถูกทำไมจาก2 ล้านมันเหลือแค่ 8,000 วะพอบัตรมาคืนลุงเขาก็เพิ่งรู้ว่าลุงไม่ได้มี ATM แค่ใบเดียวแล้วพอมาถึงที่นี่ลุงแกก็บอกว่าเพื่อนของเขาอยู่ที่นี่เนี่ยแหละแต่ว่าจำไม่ได้หรอกว่าหลังไหนไม่เจอกันนานแล้วถ้างั้นลองไปถามคนแถวนี้ให้หน่อยว่ารู้จักเพื่อนของเขาที่ชื่อว่ามานิไหมทำงานอยู่ที่บริษัท EB มีลูกสาว3 คนพอไปถามคนแถวนั้นดูก็บอกว่าไม่รู้จักนะดายาเขาก็ไม่ได้สนอะไรสงสัยลุงแกความจำเสื่อมทีนี้ดายาเขาก็เลยพาลุงไปพักที่พักแถวนั้นระหว่างพักอยู่ที่นี่ดายาเขาก็โทรหาเพื่อนของเขาคนหนึ่งเขาก็อยากให้เพื่อนของเขาช่วยทำบัตร ATM ปลอมทั้ง2 ใบให้หน่อยแต่ถ้าเขาได้รูปบัตร ATM เมื่อไหร่จะส่งไปให้ทีนี้เช้าอีกวันหนึ่งทั้ง2 คนก็มานั่งกินข้าวกันดายาเขาแค่เตะขาเด็กเสิร์ฟแกมันก็หกใส่กางเกงของลุงนิดหนึ่งระหว่างที่ลุงไปเข้าห้องน้ำเขาก็รีบหยิบบัตร ATM ของลุงออกมาทีนี้เขาก็ได้รูปถ่ายบัตรมาแล้วที่เหลือแค่ส่งรูปให้เพื่อนเขาทำบัตรปลอมก็จบทีนี้พอไม่เจอเพื่อนก็ไปหาลูกสาวดีกว่าระหว่างที่ขับมอเตอร์ไซค์ออกจากเมืองมาได้พักหนึ่งเลยลุงแกก็ถามว่านี่เราจะไปไหนเนี่ยเอาก็ไปหาลูกสาวของลุงไงอีกเมืองหนึ่งอ่ะลุงแกก็งงนี่เราจะไปหาเพื่อนของเขาไม่ใช่เหรอเอาเราก็ไปเมืองที่เพื่อนของลุงอยู่แล้วไงเอาถ้าไปมาแล้วเงินมันหายไปไหนอ่ะเงินตั้ง2 ล้านมันจะหายไปได้ไงดายาเขาก็ต้องจอดรถเลยขอคุยกับลุงหน่อยดิคือยังไงนะไอ้เงิน2 ล้าน 5นี่หมายความว่าไงเพราะเขาจะไปหาเพื่อนเขาเพื่อเอาเงินที่เพื่อนเขาติดหนี้เขาไงดายาเขาก็คิดไปไกลละโอ้โหเงินสด2 ล้าน 5บวกเงินในบัตรอีก2 ล้าน 5เสียเวลาหน่อยแต่ว่าพาลุงแกกลับไปที่เดิมก็ได้แต่ว่าก่อนจะไปทางดายาเขาก็แวะซ่อมรถแป๊บหนึ่งรถคันนี้เกียร์3มันก็ติดค้างไงก็ไม่รู้และระหว่างที่ซ่อมรถอยู่ที่นี่ลูกน้องของเพื่อนเขาก็ขับรถเอาบัตร ATM ปลอมมาให้ถ้าได้รหัสมาเมื่อไหร่ที่จบเลยทีนี้พอกลับมาถึงเมืองเดิมดายาเขาก็พาลุงมารอที่วัดที่ไหนไม่รู้สักที่หนึ่งเพื่อนของลุงก็ดูเหมือนว่าจะปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่พอดีนี่ไงเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าชาลีและระหว่างที่ลุงไปคุยกับเพื่อน2 คนพวกของดายาก็โทรมาถามว่านี่ได้รหัสหรือยังเนี่ยเลขแค่4 ตัวเองทำไมมันช้าจังเลยวะมึงก็พูดไม่คิดลุงแกไปอัลไซเมอร์จะให้ทำไงอะตอนนี้ก็มีแต่ต้องอยู่กับลุงแกไปก่อนน่ะทีนี้ทางลุงพอคุยกับเพื่อนไปได้สักพักหนึ่งดายาเขาก็ถามว่าเรื่องเงินนี่ลุงเคลียร์หรือยังเนี่ยเห็นนั่งคุยอยู่นานไม่เห็นเพื่อนลุงเอาเงินมาให้เลยอ๋อเพื่อนเขาโอนเข้าบัญชีให้แล้วไงแต่ว่าเขาลืมสรุปเงิน2 ล้าน 5ที่เห็นในบัญชีก็คือไอ้ก้อนนี้อะเด็โอ้เหนื่อยใจจริงชีวิตเสียเวลาเหลือเกินทีนี้พอเคลียร์เรื่องเพื่อนจบก็ไปหาลูกสาวต่อดีกว่าเดินทางไปได้สักพักหนึ่งทั้ง2 คนก็มาพักกันในเมืองนี้สักหน่อยลุงแกก็บอกว่าแกมีเพื่อนอยู่คนนึงอยู่ที่เมืองนี้เนี่ยแหละลุงแกก็อยากขอโทษเพื่อนคนนี้แต่ว่าไม่มีเบอร์ดิและเพื่อนของลุงคนนี้ก็เป็นคนรวยเป็นเจ้าของห้างประจำเมืองเลยลุงก็เลยอยากให้ดายาช่วยเอาเบอร์ของเพื่อนมาให้หน่อยได้ไหมดายาเขาก็ไม่มีปัญหาแค่เบอร์ของเจ้าของห้างเองพอเจ้าของห้างนี้เดินออกมาดายาเขาก็เดินสวนเข้าไปในห้างเลยตอนแรกเขาก็ไปถามพนักงานเนี่ยว่ามีเบอร์เจ้าของห้างไหมพอดีว่าเขาเป็นหลานของเพื่อนเจ้าของห้างอยากจะขอเบอร์สักหน่อยพนักงานก็บอกว่าไม่ได้จะให้เบอร์มั่วซั่วแบบนี้ไม่ได้สงสัยนี่คิดว่าเรามาขอยืมเงินแน่เลยดายาเขาก็เลยไปขโมยชุดมาแต่งตัวใหม่จากนั้นเขาก็เดินไปคุยกับ HR ในห้องเนี่ยพอดีว่าเขามาคุยเรื่องการทำโฆษณาของห้างแล้วนี่เจ้าของเขาไปไหนเหรออ๋อคุณสีเขาไปงานแต่งของเพื่อนจะเข้ามาอีกทีก็พรุ่งนี้เลยอ๋อรู้แล้วไปงานแต่งนี่เองทีนี้ดายาเขาก็เลยเดินไปใกล้กับพนักงานอีกคนหนึ่งโอ้โหสีเพื่อนจะไปงานแต่งก็ไม่บอกเนี่ยบอกว่าจะเจอกันวันนี้ไงเอาเวรกรรมโทรศัพท์แบตหมดพอดีเลยเฮ้ยนี่พี่มีเบอร์ของสีเจ้าของห้างเพื่อนเขาไหมยังคุยธุระไม่เสร็จเลยเขาก็จำเบอร์ไม่ได้ด้วยพนักงานคนนี้ก็เลยเอาเบอร์ให้ดูอ๋อจำได้แล้วโอเคขอบใจมากเดี๋ยวขอตัวไปโทรหาสีเพื่อนของเขาก่อนพอได้เบอร์มาแล้วก็เอามาให้ลุงเนี่ยลุงเบอร์สีเพื่อนของลุงเนี่ยทีนี้ทางดายาเขาก็ขอไปทำธุระต่อแป๊บหนึ่งแล้วส่วนลุงวันนั้นทั้งวันก็ไปคุยกับเพื่อนของเขาแล้วในเย็นวันนั้นดายาเขาก็กลับมาหาลุงเขาก็ถามว่านี่ลุงไปคุยกับเพื่อนมาหรือยังเนี่ยเรียบร้อยแล้วสบายใจแล้วขอโทษเพื่อนเรียบร้อยแล้วทีนี้ทั้ง2 คนก็ออกเดินทางกันต่อแต่ว่าในระหว่างนี้อยู่ๆมันก็มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นจำตอนที่ดายาเจอกับลุงครั้งแรกได้ไหมในบ้านหลังนั้นมันก็มีคนตายอยู่คนหนึ่งเป็นอดีตผู้คุมเรือนจำตำรวจก็ยังงงเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่เนี่ยแล้วไม่ใช่แค่ที่บ้านหลังนี้แค่ศพเดียวเพื่อนของลุงคนที่ชื่อชาลีก็โดนแทงและส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของห้างเองก็เสียชีวิตเหมือนกันตอนนี้ตำรวจก็รู้แค่ว่าทั้ง3 คนที่เสียชีวิตเนี่ยก่อนที่ทั้ง3 คนจะตายทุกคนโทรคุยกับใครบางคนที่แปลกก็คือคนละเบอร์กันหมดเลยแต่ว่าเครื่องที่โทรเนี่ยเครื่องเดียวกันทางตำรวจคิดว่าถ้าตามหาเจ้าของเครื่องเจอก็น่าจะตามหาตัวฆาตกรเจอและในคืนนี้ดายากับลุงเขาก็มาพักกันแถววัดที่หนึ่งดายาเขาก็มานัดเจอเพื่อนของเขาเรื่องบัตร ATM ของลุงเนี่ยแหละและส่วนลุงที่อยู่ห้องพักคนเดียวลุงแกก็แอบเอายาอะไรไม่รู้มาทุบจากนั้นก็เอามาเทใส่แก้วเหล้าพอดายาพาเพื่อนมาลุงแกก็เลยชวนกินสักหน่อยและในระหว่างที่2 คนนี้กำลังไปเที่ยวงานวัดอยู่ทางลุงเขาก็แยกกลับมาที่ห้องคนเดียวในกระเป๋าของเขาก็มีแต่ซิมโทรศัพท์ของใครไม่รู้เยอะแยะไปหมดจากนั้นลุงแกก็โทรหาคนที่ชื่อว่าศิวะคนที่ชื่อว่าศิวะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าลุงเป็นใครแต่ลุงบอกว่ารู้จักเด็กที่ชื่อว่ามิทาใช่ไหมถ้าไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ก็มาเจอกันหน่อยพอศิวะได้ยินชื่อเด็กคนนี้เขาก็น่าเสียไปพักหนึ่งแล้วลุง
งแกก็นัดเจอศิวะช่วงเที่ยงคืนนู่นน่ะแล้วในระหว่างที่รอถึงช่วงเที่ยงคืน2คนนี้ไปเที่ยวงานวัดเสร็จก็กลับมาที่ห้องต่อคือเพื่อนของดายาก็กำลังคุยเรื่องโยนโทรศัพท์ทิ้งอยู่เลยเพื่อนของดายาก็เคยไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยมีเรื่องด้วยพอรู้ว่าเป็นลูกสาวตำรวจนะเขาโยนโทรศัพท์ทิ้งเลยลุงแกก็ถามว่าทำไมต้องโยนโทรศัพท์ทิ้งอ่ะแค่ถอดซิมทิ้งเฉยๆไม่ได้หรือไงโอ้โหถอดซิมทิ้งนั่นยุคไหนเนี่ยสมัยนี้เขาตามเลขอีมี่เครื่องโทรศัพท์ได้ต่อให้ถอดซิมทิ้งไปแล้วใช้โทรศัพท์เครื่องเดิมตำรวจก็ตามเจออยู่ดีลุงแกก็เพิ่งรู้ว่าโทรศัพท์แต่ละเครื่องมีรหัสเป็นของตัวเองด้วยเหรอแล้วพอถึงช่วงที่ทุกคนหลับกันหมดลุงแกก็มาเจอกับผู้ชายที่ชื่อว่าศิวะแล้วส่วนตำรวจตอนนี้ก็เพิ่งได้สัญญาณมือถือของเครื่องลุงแกก็โทรสั้นเกินตำรวจก็เลยรู้แค่ตำแหน่งคร่าวๆเองแต่ทางสารวัตรก็คิดว่าคืนนี้น่าจะมีการฆาตกรรมแน่เลยเพราะงั้นให้ทุกคนรีบไปที่แถวนั้นก่อนแล้วส่วนทางด้านลุงที่มาเจอกับศิวะเขาก็ไม่รู้จักลุงหรอกเป็นใครวะเนี่ยเลยเรื่องเด็กคนนี้ที่เอามาขู่เขาเรื่องนั้นมันก็ตั้งหลายปีแล้วไอ้เรื่องคลิปเรื่องอะไรมันก็ไม่น่าจะมีแล้วมั้งทางศิวะเองเขาก็ไม่ได้กะมาคุยเฉยๆเหมือนกันเขาว่ากะว่าเก็บลุงได้ที่นี่เรื่องที่เขาเคยทำก็จบไปแต่พอเขาสู้ลุงไม่ได้ลุงก็ถามว่าไอ้เรื่องที่มึงทำกับเด็กคนนั้นนี่กี่ปีละประมาณ2 ปีที่แล้วครับแล้วนี่มึงได้ล่วงละเมิดเด็กคนอื่นอีกไหมศิวะก็บอกว่าไม่เคยเขาทำแค่ครั้งเดียวเองเพราะงั้นลุงให้อภัยเขาเถอะแล้วก็อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกลูกเมียเขาเลยลุงก็โอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้าแม่ของเด็กคนนั้นให้อภัยเขาก็จะไม่ว่าอะไรทีนี้ลุงก็ใช้โทรศัพท์ของศิวะนี่แหละโทรหาแม่ของมิถาศิวะก็บอกว่าเขาเป็นครูประจำชั้นของมิถาเองจำเขาได้ไหมพอได้ยินว่าเป็นครูประจำชั้นโทรมาทางแม่ก็กดตัดสายไปเลยลุงสัญญาณไม่ดีเปล่าลองโทรอีกรอบดิ5 ขีดเต็มทุกช่องขนาดนี้มึงไม่รอดแล้วล่ะคืนนี้เป็นครูประจำชั้นแท้ๆมาทำแบบนี้กับลูกศิษย์ตัวเองได้ไงวะแล้วเรื่องวันนั้นถ้าจำไม่ผิดมึงไม่ได้ทำคนเดียวใช่ไหมบอกชื่อแล้วก็เบอร์โทรของอีกคนมาดิมันชื่ออะไรศิวะเขาก็บอกว่าไอ้คนนั้นชื่อว่าอรุณอ๋อนี่อรุณเพื่อนรักชื่อที่มึงเมมไว้ใช่ไหมทีนี้ได้เหยื่อคนต่อไปแล้วหมดธุระกับเองแล้วกว่าตำรวจจะมาถึงที่นี่ทางศิวะเขาก็ไม่รอดพอลุงแกก่อเรื่องอะไรเสร็จรอบนี้ไม่เปลี่ยนซิมเลยเว้ยแกก็โยนโทรศัพท์ทิ้งน้ำเลยแล้วพอตอนเช้าก็มีคนมาตามดายาที่ห้องเมื่อคืนพ่อเองโดนโจรปล้นนอนล้มอยู่กลางหมู่บ้านนู่นน่ะดายาก็ยังงงอยู่หมายถึงลุงเหรอพอวิ่งมาดูที่นี่ลุงแกก็บอกว่าเมื่อคืนออกมาเดินเล่นโดนโจรปล้นแล้วมันก็ขโมยโทรศัพท์ไปด้วยแต่ที่จริงตอนนี้ลุงแกน่าจะไม่ได้ความจำเสื่อมตอนนี้เขาแค่หลอกใช้ดายาเฉยๆแล้วส่วนทางด้านดายาตอนนี้เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยรู้แค่ว่าตอนนี้จะเอารหัสจากลุงแกยังไงดีเนี่ยและทางด้านตำรวจที่เริ่มสืบจากการตายของศิวะก่อนเมื่อคืนโทรศัพท์ของศิวะโทรหาแม่ของเด็กที่ชื่อว่ามิถาทางตำรวจก็เลยมาหาแม่ของมิถามาถามว่ามันมีเรื่องอะไรกันแน่แม่ก็บอกว่าศิวะเนี่ยมันเป็นครูที่เลวมากตอนแรกเธอก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นลูกสาวก็มาบอกแค่ว่าอยากย้ายโรงเรียนแต่เธอคิดว่าลูกแค่มีปัญหากับเพื่อนในห้องแล้วก็ไม่อยากเรียนหนังสือเฉยๆแล้วพอศิวะมาทำอนาจารกับลูกของเธอเสร็จมันก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ขู่ว่าจะไปโพสต์ลงเน็ตลูกของเธอก็ไม่กล้าบอกความจริงบอกแค่ว่าอยากย้ายโรงเรียนแล้วมันก็ไม่ได้ทำแค่คนเดียวมันก็ให้เพื่อนของมันมาทำด้วยแล้วทำกับลูกสาวของเธอคนเดียวไม่พอไอ้ครูศิวะเนี่ยมันก็ให้ลูกสาวของเธอพาเพื่อนมาด้วยคนหนึ่งแล้วเด็กที่ชื่อว่าธัญญาที่เป็นเพื่อนลูกสาวเธอก็เลยซวยไปด้วยแล้วตอนที่ธัญญาหายตัวไปนั่นแหละเธอถึงรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตำรวจมาที่บ้านเธอก็เลยเค้นถามลูกสาวดูทางลูกสาวก็เลยสารภาพความจริงทั้งหมดหลังจากนั้นตอนแรกเธอก็กะว่าจะดำเนินคดีเรื่องนี้มันก็มีคนหลายคนนะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยแต่ว่าเธอก็ตัดสินใจไม่ดำเนินคดีอะไรเลยเพราะว่าสภาพจิตใจของลูกสาวของเธอตอนนั้นแย่มากไหนจะเรื่องที่ตัวเองโดนอนาจารแล้วไหนจะเรื่องเพื่อนที่ต้องมาซวยเพราะเธออีกลูกสาวเธอก็ทนไม่ไหวสุดท้ายก็ฆ่าตัวตายแล้วที่ศิวะต้องมาตายแบบเนี้ยบอกตามตรงเลยว่าวันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆแต่ทางด้านดายาที่มากับลุงตอนนี้เขาก็พาลุงมาแวะบ้านของเขาสักหน่อยที่บ้านของดายาก็มีแม่อยู่คนเดียวทางแม่ก็รู้ว่าลูกเนี่ยเป็นโจรแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้กลัวอย่างเดียวมาแต่ละทีก็ไม่รู้จะเอาปัญหาอะไรมาให้อีกดายาก็แค่บอกว่าเขากำลังไปส่งลุงคนนี้แกความจำเสื่อมแล้วล่าสุดแกก็จำได้เนี่ยว่าเขาเป็นลูกนั่นไงพ่อมึงตายไปแล้วนี่จะหาผัวใหม่ให้แม่เลยเหรอโอ้มาพักแค่แป๊บเดียวเองเมื่อส่วนลุงที่เดินไปเดินมาแกก็มาสะดุดภาพแต่งงานของแม่ดายาเนี่ยที่คุณแต่งงานกับสามีวันที่17 เมษายนเหรอเป็นวันเดียวกันกับที่เขาแต่งงานกับเมียเลยนอกจากจะเป็นวันแต่งงานวันนั้นก็เป็นวันเกิดเมียของเขาด้วยและเมียของลุงแกเนี่ยก็เป็นจิตแพทย์เวลาที่มีเด็กผู้หญิงโดนอนาจารเธอก็จะเป็นคนคอยให้คำปรึกษาเองเด็กบางคนถ้าผ่านไปได้ก็กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมแต่พอมาวันนี้เมียของเขาก็เริ่มอาการแปลกๆอยู่ๆก็ลุกมาทำอาหารตอนตี 2เฉยเลยพอไปหาหมอก็บอกว่าน่าจะเป็นโรคความจำเสื่อมแต่ว่าในช่วงแรกที่เป็นเนี่ยเมียของเขาก็ยังทำงานได้อยู่แล้วเรื่องเด็กที่ชื่อว่ามิทาเมียของลุงก็เป็นคนคอยให้คำปรึกษาเองเพราะงั้นลุงแกก็เลยรับรู้มาตลอดว่าเด็กในเคสเนี่ยเจออะไรมาบ้างทีนี้กลับมาที่ปัจจุบันกันก่อนดายากับลุงที่แวะพักอะไรเสร็จเรียบร้อยพอขับรถออกมาได้สักพักหนึ่งมีเช็คร้านหนึ่งวางไว้บนหิ้งพระเนี่ยดายาเขาก็มองหน้าลุงเขาก็มั่นใจเลยว่าเป็นของลุงแน่นอนลุงแกก็ทำหน้างงๆเหมือนไม่ใช่ของลุงเมื่อกี้ดายาบอกกับแม่ใช่ไหมว่าจะเลิกเป็นขโมยเพราะงั้นพระก็เลยอวยพรทำให้เรื่องดีๆมันเกิดขึ้นมั้งเอางี้เรา2 คนเดินทางกันต่อดีกว่าคืนนี้ต้องฉลองกันหน่อยแล้วพอตอนนี้2 คนอยู่ที่ห้องพักทางลุงแกก็ไปนัดเจอกับคนที่ชื่อว่าอรุณ
และส่วนไดยาเขาก็เปิดประตูมาเจอกับเด็กส่งข้าวพอดีในกระเป๋าตังค์เขาก็มีแต่แบงค์ใหญ่ไม่มีแบงค์ย่อยทีนี้เขาก็เลยไปหยิบกระเป๋าตังค์ของลุงมาแล้วซิมโทรศัพท์ที่ลุงเก็บไว้ก็ล่วงลงมาหมดเลยในเรื่องค่าข้าวเขาก็รีบจ่ายไปก่อนแต่คนปกติที่ไหนมันพกซิมโทรศัพท์เยอะขนาดนี้เนี่ยพอลุงแกออกมาจากห้องน้ำไดยาเขาก็เข้าห้องน้ำต่อพอออกมาจากห้องน้ำลุงแกก็ชวนกินเหล้าเหมือนเดิมเลยไดยาก็กินตามปกติก็ไม่ได้คิดอะไรพอกินเสร็จเขาก็ขอตัวไปข้างนอกแป๊บหนึ่งไดยาเขาก็รีบเปิดโทรศัพท์ดูตอนนี้เขาอยู่ในห้องน้ำลุงแกแอบทำอะไรไหมพอเปิดโทรศัพท์ดูเขาก็เห็นเหมือนลุงแอบวางยาอะไรสักอย่างไว้ในแก้วเหล้าของเขาไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรแต่ว่ารีบไปล้วงคอออกก่อนดีกว่าแล้วพอคิดดีๆตั้งแต่อยู่กับลุงมาเนี่ยมันก็มีเรื่องที่เขาติดใจทั้งนั้นเลยเข้าพักแต่ละที่ลุงแกก็ไม่เคยเขียนชื่อที่อยู่เองด้วยซ้ำแล้วแทบทุกคืนพอกินเหล้ากับลุงเสร็จทุกคืนเลยเขาก็สลบจนถึงเช้าตลอดแล้วอย่างบางคืนนายยาเขาก็มั่นใจนะว่ากุญแจรถมอไซค์อยู่ในกระเป๋าของเขาแน่นอนแต่พอเช้าวันต่อมาไปอยู่ที่รถได้ไงก็ไม่รู้ทางนั้นก็ชัดแล้วที่ผ่านมาเขาไม่ได้หลอกลุงเนี่ยหลอกเขาแต่เขาก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าลุงแกหลอกเขาเพื่ออะไรทางนายยาเขาก็เลยกลับไปที่ห้องทำเหมือนว่าไม่รู้อะไรทีนี้ระหว่างที่ลุงแกกำลังอาบน้ำอยู่นายยาเขาก็เลยลองดูโทรศัพท์ของลุงดิว่าคุยกับใครคืนนี้ลุงแกก็เหมือนนัดเจอใครบางคนไอคนนี้มันชื่อว่าลุนเป็นนายหน้าค้าเด็กลุงแกก็ทำเหมือนว่าจะมาติดต่อขอซื้อตัวเด็กสักหน่อยทั้งสองคนก็จะนัดเจอคืนนี้พอลุงออกมาไดยาเขาก็เลยแกล้งหลับไปก่อนจากนั้นเขาก็ตามลุงมาเรื่อยๆจนมาถึงที่นี่ทางลุงแกก็นัดเจอกับไอคนที่ชื่อว่าลุงแกก็รออยู่พักนึงก็ไม่เห็นมีใครมาเลยพอเป้าหมายไม่มาลุงแกก็เลยกลับไปที่ห้องดีกว่าส่วนไดยาก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ากูเองก็ต้องกลับห้องด้วยนี่หว่าเขาก็เข้าห้องก่อนลุงไปนิดเดียวเองทีนี้ย้อนกลับไปตอนที่เมียของลุงเริ่มความจำเสื่อมนิดนึงเมียของลุงเนี่ยเธอก็เป็นจิตแพทย์ใช่ไหมองค์กรที่เธอทำงานอยู่ด้วยก็สนับสนุนให้เอาผิดพวกล่วงละเมิดเต็มที่เลยแล้วพอถึงวันขึ้นศาลเธอที่เป็นพยานปากสำคัญดันความจำเสื่อมอีกฝ่ายนึงก็เลยชนะคดีไปง่ายๆเลยแล้วมีอยู่วันนึงที่ลุงจะนั่งอยู่บ้านตามปกติตอนนี้เมียของลุงก็จำลุงไม่ได้แล้วนะเธอก็เดินมาบอกลุงว่าเธอมีคดีพวกนี้อยากให้ช่วยจัดการหน่อยเด็กทุกคนต้องทุกข์ทรมานเพราะไอ้คนชั่วพวกนี้แล้วแถมพวกมันแต่ละตัวยังลอยนวลไปได้หน้าตาเฉยอีกถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ไปฟ้องศาลเด็กที่มาก็ต้องอับอายอีกและอย่างหนึ่งกฎหมายก็ทำอะไรคนพวกนี้ไม่ได้มากหรอกเพราะงั้นคนพวกนี้มันต้องโดนฆ่าทิ้งอย่างเดียวตอนนั้นอาการของเมียลุงเนี่ยอัลไซเมอร์ 100% เธอก็ลืมทุกอย่างแม้แต่ลุงก็จำไม่ได้แล้วสิ่งที่เธอจำได้อย่างเดียวคือต้องจัดการในคนพวกนี้และในวันที่เมียของลุงจากไปลุงเขาก็ไม่มีเป้าหมายอื่นอีกเลยนอกจากเรื่องของเมียเขาเพราะงั้นนี่ก็คือสาเหตุที่ลุงแกมาไล่ฆ่าคนพวกนี้ทีนี้กลับมาที่ปัจจุบันเช้าวันต่อมาเช้านี้ไดยาเขาก็เรียกเพื่อนของเขามาด้วยนี่ก็ถามว่าจำเขาได้ไหมลุงเคยเจอกันรอบหนึ่งไงลุงแกก็แกล้งเรียนความจำเสื่อมจำไม่ได้หรอกทีนี้ไดยากับคเนก็ออกไปคุยกันแป๊บหนึ่งคเนก็ถามว่านี่เรียกเขามาแต่เช้าเลยมีอะไรปะเนี่ยนี่ดูดิลุงมันแอบวางยาเขาไว้เมื่อคืนแล้วไหนจะเรื่องที่ลุงมันคุยกับใครก็ไม่รู้ติดต่อขอซื้อเด็กอีกถึงเขาจะเป็นโจรนะแต่ว่าเรื่องเด็กผู้หญิงนี่เขาไม่ไหวจริงว่ะตอนแรกเขาก็นึกว่าลุงแกเป็นคนดีเพื่อนก็คิดว่าทางนั้นลุงแกก็ไม่ได้ความจำเสื่อมมาเด็กตอนนี้เราโดนหลอกอยู่งั้นเอาคืนไหมพาไปที่ป้ายสวนของเขาแล้วจัดการลุงที่นั่นเลยอีกอย่างหนึ่งขโมยเงินจากคนชั่วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไม่ใช่หรือไงพอมาชวนลุงแกก็ไปก็ไปทั้งสองคนก็หลอกลุงว่าจะไปฉลองกันต่อที่นั่นไดยาก็เลยให้ลุงไปกับเพื่อนของเขาก่อนและส่วนเขาขอตัวไปซื้อเหล้าแป๊บนึงเดี๋ยวขับรถตามไปแล้วระหว่างที่คเนศพาลุงไปที่บ้านสวนกัน2คนลุงแกก็หันไปเห็นไอ้ตุ๊กตาหลังรถเนี่ยทำไมมันคุ้นๆจังเลยพอไปเปิดดูรูปโปรไฟล์ของอรุณคนที่เขานัดเจอเมื่อคืนนี่มันตุ๊กตาตัวเดียวกันไม่ใช่เหรอเนี่ยหรือว่านี่มันคือคนที่ชื่อว่าอรุณวะลุงแกก็นึกขึ้นมาได้เลยถ้างั้นที่อรุณไม่ยอมมาเจอเขาเพราะว่ารู้จักเขาอยู่แล้วนี่เองแล้วตอนนั้นคเนศหรือว่าอรุณเนี่ยพอเห็นว่าคนที่นัดเจอด้วยเป็นลุงมันก็เลยขับรถออกไปเลยแล้วพอมาถึงบ้านสวนลุงแกก็เช็คเพื่อความชัวร์อีกทีหนึ่งลุงแกก็ลองโทรไปหาคนที่ชื่อว่าอรุณดูดิชัดและไอ้นี่รับสายมือคนเดียวกันนี่หว่าโอเคลุงรู้ตัวก็ดีแล้วแต่เขายังไม่รู้เลยว่าลุงเป็นใครแล้วทำไมถึงอยากเจอเขาถ้างั้นเองจำเด็กที่ชื่อว่ามิธาได้ไหมจำได้ดีอย่าบอกนะว่าลุงเป็นพ่อของเด็กคนนั้นดูหน้าแล้วไม่น่าใช่เป็นพ่อของเด็กที่ชื่อว่าธัญญาเหรอเด็กที่ชื่อว่าธัญญาหายตัวไปใช่ไหมตอนนี้เขาส่งไปอยู่สิงคโปร์น่าจะสบายดีมั้งแล้วนี่ไดยามันรู้เรื่องนี้ไหมเนี่ยว่ามึงทำงานแบบนี้เนี่ยรู้ไปก็เท่านั้นนะคนอย่างมันทำได้ก็แค่ขโมยโทรศัพท์นี่แหละแต่ที่มันรู้ก็คือมันรู้ว่าลุงเป็นพวกชอบเด็กและอีกอย่างหนึ่งมันคงไม่รู้ความจริงหรอกกว่ามันจะมาที่นี่ลุงก็คงกลายเป็นศพไปแล้วคนอื่นมันก็ไม่ตึงเท่านี้ไงลุงแกก็สู้ไม่ค่อยได้ทีนี้ไดยาเขาก็ขับรถมาที่สวนเร็วเหลือเกินคเนศมันก็ยังจัดการลุงไม่ได้ก็เลยจับมัดเอาไว้ก่อนนี่เพื่อนเหมือนลุงมันรู้แล้วว่าเราจะขโมยเงินเพราะงั้นรีบจัดการในคนแบบนี้ต่อให้เสร็จดีกว่าพอจัดการเสร็จก็ฝังไว้แถวนี้ก็ได้ไดยาก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนอย่างลุงถึงกล้าอยู่กับเขาถ้าลุงไม่ได้ความจำเสื่อมก็รู้อยู่แล้วเนี่ยว่าเขาน่าจะมาหลอกเอาเงินไดยาก็เลยแก้มัดให้ลุงก่อนกล่าวว่าจะคุยกันสักหน่อยไม่ได้คุยกับลุงนะคุยกับมึงเนี่ยก่อนหน้านี้ก่อนที่ลุงแกจะลงมาจากรถเขาก็โทรหาไดยาเพราะงั้นไดยาก็เลยได้ยินเรื่องทั้งหมดเลยถ้างั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วเก็บแม่ง2ตัวนี่แหละแล้วกว่าจะเอาคเนศลงได้ก็พักหนึ่งเลยลุงแกก็เป็นคนปิดฉากเองแล้วส่วนพวกตำรวจก็เพิ่งมาถึง
ถึงที่นี่พอมาถึงที่นี่คเนศมันก็ไม่อยู่แล้วไปละทีนี้พอลุงโดนจับแล้วขึ้นศาลลุงแกก็ยอมรับหมดเลยว่าลุงเป็นคนทำเองศาลก็อยากรู้เหตุผลช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมลุงแกก็บอกศาลแค่ว่าถ้าเกิดว่าเขาบอกสาเหตุไปเดี๋ยวก็ต้องมีเด็กๆมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อีกแล้วไม่ใช่ทุกคนจะทนการซักถามของศาลได้สักหน่อยคนที่คุณฆ่าไปเป็นพวกล่วงละเมิดทั้งหมดก็จริงแต่ว่าการที่คุณทำแบบนี้คุณไม่เชื่อในอำนาจของศาลหรือว่าคุณอยากเป็นคนที่มีอำนาจเอาไว้เองโอ้ศาลมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรซับซ้อนขนาดนั้นหรอกไอ้คนพวกนี้มันชอบล่วงละเมิดเด็กใช่ไหมส่วนเขาก็แค่ชอบฆ่าคนพวกนี้เองตอนนี้ชีวิตของเขาก็ไม่ได้มีอะไรลูกเมียก็ไม่มีที่สุดท้ายที่เขาจะไปอยู่ได้ก็มีแค่บ้านพักคนชราแต่แทนที่จะไปอยู่แล้วนอนเน่าตายไปที่นั่นเฉยๆสู้เขามาจัดการในคนพวกนี้มันไม่ดีกว่าเหรอคือเรื่องของลุงเนี่ยน่าจะติดคุกแน่นอนและส่วนเรื่องของดายาศาลก็ยังไม่ได้ตัดสินแต่ดูจากทรงแล้วน่าจะโดนแค่คดีขโมยรถแต่ถึงงั้นศาลก็ต้องขอพิสูจน์ก่อนว่าดายาไม่ได้รู้เห็นเรื่องคดีฆาตกรรมจริงๆและก่อนที่ศาลจะตัดสินทั้ง2คนก็ต้องอยู่ในคุกไปก่อนที่จะส่งทั้ง2คนไปที่เรือนจำทางสารวัตรก็เอาขนมมาให้คือลูกสาวของเธอเพิ่งเกิดมาได้ไม่กี่เดือนเพราะงั้นเธอก็เลยขอบคุณมากที่มีคนแบบคุณอยู่และส่วนครอบครัวของมิทากับธัญญาก็มาขอบคุณด้วยและเรื่องของธัญญาที่โดนจับขายไปต่างประเทศทางสารวัตรก็บอกว่าเรื่องนี้เราจัดการให้เรียบร้อยแล้วอีกไม่นานธัญญาคงได้เจอครอบครัวและที่จริงคนที่จัดการคเนศได้ก็ไม่ใช่ลุงหรอกแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆและลุงแกก็รับผิดแทนถ้าเกิดว่าดายาโดนคดีฆาตกรรมอีกนานเลยกว่าจะได้เจอแม่และระหว่างที่นั่งรถไปที่เรือนจำดายาเขาก็รู้แล้วว่ารหัสบัตร ATM ของลุงคืออะไร1704ใช่ไหมเป็นเลขวันเกิดของเมียลุงแล้วก็วันแต่งงานของเมียลุงนี่ลุงแกก็บอกว่าใช่กว่าจะเดาออกนี่คงไม่ได้กดเงินอีกนานเลยเดี๋ยวนั้นแล้วตอนที่เราเจอกันครั้งแรกที่ลุงไปโดนล่ามโซ่อยู่ในบ้านหลังนั้นได้ไงสรุปว่าบ้านหลังนั้นใช่บ้านลูกชายลุงไหมไม่ใช่อันนั้นบ้านศพแรกที่ลุงจัดการเลยแต่ว่าพลาดไปหน่อยก่อนที่จะจัดการมันเขาโดนล่ามโซ่ซะก่อนตอนแรกก็คิดว่าจะไม่รอดแล้วนะเขาก็นึกว่าจะโดนตำรวจจับตั้งแต่ตรงนั้นเลยโชคดีนะที่ได้เองช่วยไว้และหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับถ้ายังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับเอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับท่านผู้กำกับคนนี้เขาก็ไปสร้างเรื่องเอาไว้จนโดนพักงานพอกลับมาทำงานวันแรกเนี่ยเขาก็เอาเลยอย่างเช่นผู้ต้องหาคนนี้บอกว่าท้องพี่เขาก็แทงเข่าเขาให้หรือว่าลูกน้องคนไหนมึนๆหน่อยพี่เขาก็ด่าเสียหมาหมดแต่ถึงพี่เขาจะเป็นแบบนี้เขาก็เป็นตำรวจที่เก่งมากมองแค่แป๊บเดียวเขาก็รู้แล้วว่าใครโกหกใครพูดจริงหรือว่าคดีไหนที่มันซับซ้อนหน่อยเขาก็รู้ทันทีว่ามันมีอะไรผิดธรรมชาติแล้วมันก็มีคดีทองปลอมนี่แหละที่เขาเกิดสงสัยขึ้นมาคนที่เอาไปจำนำก็ไม่รู้ว่าเป็นทองปลอมซึ่งถ้าเป็นตำรวจทั่วไปก็จับคนที่เอาของปลอมไปจำนำก็จบแต่ผู้กำกับคนนี้เขาก็รู้ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นพอยิ่งสืบก็ยิ่งเจอข้อมูลและที่สำคัญในเรื่องทองปลอมก็ดันไปเกี่ยวกับครอบครัวของเขาด้วยและสุดท้ายเรื่องทั้งหมดมันจะเป็นยังไงคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Officer on Duty ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับที่สถานีตำรวจตอนนี้อยู่ๆรถบัสคันนี้ก็ขับเข้ามาในสถานีเลยคนขับก็บอกว่าผู้โดยสารของเขามีปัญหากันเนี่ยป้าที่ใส่ชุดเขียวคนนี้เธอก็โดนขโมยสร้อยทองเธอคิดว่าเป็น2คนนี้แหละไม่ใครก็ใครสักคนหนึ่งขโมยสร้อยทองของเธอแน่นอนจากนั้นสารวัตรเขาก็บอกผู้โดยสารว่าเขาจะให้โอกาสคนที่ขโมยสร้อยทองไปนะถ้าเกิดว่าใครเอาไปก็วางไว้ดีๆเลยแล้วส่วนคนที่ป้าสงสัย2คนนี้ทางสารวัตรเขาก็ถามดีๆถ้าเกิดว่าเอาไปก็ให้คืนสร้อยทองมาซะถ้าผู้กำกับมาทำงานเมื่อไหร่นะเราซวยกันทุกคนแน่นอนและต่อให้เป็นเขาก็ช่วยอะไรไม่ได้นะบอกไว้เลยทั้ง2คนก็บอกไม่รู้เรื่องไม่เอาไปสักหน่อยจากนั้นไม่นานความซวยก็เริ่มมาเยือนแล้วอยู่ๆผู้กำกับเขาก็มาที่นี่ตอนแรกผู้กำกับฮารีเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกแต่พอเห็นว่ามีคนโวยวายและลูกน้องเขาเคลียร์ไม่ได้เนี่ยเขาก็เดินย้อนกลับมาดูมีเรื่องอะไรกันวะสารวัตรเขาก็เล่าให้ฟังว่า2คนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นโจรทางฮารีเขาก็ถามว่าไม่มีตำรวจหญิงอยู่นี่เลยหรือไงแค่ค้นตัวก็น่าจะจบแล้วเนี่ยพอดีว่าตำรวจหญิงของเราไปฝึกอบรมกันหมดเลยท่านผู้กำกับฮารีเขาก็เดินมาหาผู้หญิงคนนี้เลยไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เขามั่นใจจากอะไรเขาก็บอกให้ผู้หญิงคนนี้คือสร้อยป้าแกไปทางนี้ก็รู้ไงว่าตำรวจค้นตัวเธอไม่ได้เธอก็ท้าให้สารวัตรค้นตัวเธอเลยโดนท้าทายแบบนี้ฮารีเขาก็กระชากคอเขาให้เขาเป็นผู้กำกับนะเว้ยไม่ได้มีหน้าที่ค้นตัวจะทำอะไรเธอท้องอยู่ไม่เห็นหรือไงกล้าทำร้ายผู้หญิงแล้วแถมท้องอีกนะฮารีเขาก็แทงเข่าเขาให้เป็นไงลูกหลุดหรือยังผู้หญิงอีกคนนึงเธอก็บอกว่ากลัวแล้วสร้อยอยู่ที่เธอเองซึ่ง2คนนี้ก็น่าจะเป็นแก๊งเดียวกันฮารีเขาก็ด่าลูกน้องว่าแค่นี้มึงดูไม่ออกหรือไงว่าใครโกหกเนี่ยใส่เครื่องแบบอย่างเดียวมึงเอาสมองมาใส่ด้วยเด็กด่าซะลูกน้องอยากลาออกไปไถนาเลยซึ่งฮารีเขาก็เพิ่งกลับมาทำงานวันนี้วันแรก
เพราะว่ามันมีเรื่องบางอย่างทำให้เขาโดนพักงานมานอกจากโดนพักงานไม่พอเขายังโดนลดตำแหน่งอีกซึ่งที่จริงตำแหน่งของฮารีเขาต้องเป็นรองผู้บัญชาการด้วยซ้ำแต่เพราะว่าเรื่องที่เขาก่อไว้ก็เลยถูกลดขั้นมาเป็นผู้กำกับแทนซึ่งทางสารวัตรเนี่ยเขาก็เข้ามาคุยสักหน่อยผู้กำกับมาทำงานวันแรกก็เอาเลยเหรอคือผู้หญิงคนนั้นเราไม่รู้ไงว่าท้องจริงไหมถ้าไม่พาเธอไปตรวจที่โรงพยาบาลมันจะดีเหรอฮารีเขาก็ด่ากลับเลยไม่ต้องมาสอนเขาหรอกเขารู้นะงานมันต้องทำยังไงสารวัตรเขาก็เห็นหน้าแล้วกูไปดีกว่าจากนั้นทางสารวัตรเขาก็เลยโทรบอกรองผู้บัญชาการเลยคือท่านรองเมื่อเช้าเนี่ยมีเรื่องเกิดขึ้นนิดหน่อยผู้กำกับเขาเล่นไปแทงเข่าผู้หญิงคนหนึ่งแต่ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเธอกำลังท้องอยู่เนี่ยดิแต่ถ้าผู้หญิงคนนั้นท้องจริงพวกเราจะซวยไปด้วยไหมเนี่ยชาฮูก็คิดไว้แล้วกูว่าแล้วแม่งต้องสร้างเรื่องซึ่งผู้กับรองผู้บัญชาการทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนกันนะแล้วพอเขารู้ว่าเพื่อนของเขาเนี่ยเริ่มสร้างเรื่องทางชาฮูเขาก็เลยจะโทรมาถามสักหน่อยฮารีพอเห็นว่าเพื่อนโทรมาแม่งมีคนไปฟ้องแน่นอนเขาก็เลยเรียกให้ลูกน้องมารวมตัวกันหน่อยดิเขาก็รู้ว่าทุกคนที่นี่ฉลาดกันหมดแต่ว่าไม่ต้องมาเหลี่ยมใส่เขาเข้าใจไหมถ้าเกิดว่าเลิกเหลี่ยมกันไม่ได้เขาจะสั่งพักร้อนสั่งพักงานให้หมดเลยและอีกอย่างหนึ่งใครก็ตามที่รายงานข้ามหน้าข้ามตาเขาไปเนี่ยเขามั่นใจเลยว่าตำรวจคนนั้นจบไม่สวยแน่นอนเข้าใจที่เขาพูดไหมสารวัตรแล้วส่วนชาฮูที่โทรเข้าโทรศัพท์แล้วไม่รับเนี่ยเขาก็เลยโทรมาที่สน.แทนฮารีเขาก็เลยรับสายแล้วก็บอกว่าเขารู้นะว่าโทรมาทำไมถ้าไม่พอใจก็มาคุมที่นี่เองดินี่กูรองผู้บัญชาการหัวหน้ามึงนะเนี่ยพอเคลียร์ตรงนี้เสร็จมีเรื่องใหม่มาต่อเลยคือผู้หญิงคนนี้เธอก็ทำงานเป็นพนักงานในโรงจำนำและผู้ชายคนนี้ก็เอาทองมาจำนำแต่ว่าทองที่เขาเอามาเนี่ยเป็นทองปลอมซึ่งผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่เชื่อเขาก็มั่นใจเลยว่าทองของเขาเนี่ยทองจริงแน่นอนแต่ว่าไอ้โรงจำนำเนี่ยมันโกงเขาไงมันเอาทองจริงของเขาไปแล้วก็เอาทองปลอมมาให้เขาแทนแล้วโรงจำนำเปลี่ยนสร้อยของเองมาก่อนหรือไงโรงจำนำถึงได้เอาสร้อยปลอมมาเปลี่ยนให้เหมือนเดิมได้อะผู้ชายคนนี้เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ใช่พวกต้มตุ๋นแน่นอนสร้อยเส้นนี้เขาซื้อให้ลูกสาวเขาเองแต่ที่ต้องเอาไปจำนำเพราะเมียของเขาเนี่ยป่วยหนักฮารีก็เข้าใจเขาก็มีลูกสาวเหมือนกันถ้างั้นสร้อยทองเส้นนี้ซื้อมาเมื่อไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ซื้อที่ไหนเขาก็ซื้อวันที่2 สิงหาวันเกิดลูกสาวของเขาน้ำหนัก16 กรัมซื้อที่ร้านทองอันนั้นฮารีก็เลยสั่งให้ลูกน้องโทรเช็คที่ร้านทองดิว่าเรื่องจริงไหมและส่วนตัวเขาเนี่ยก็มากับผู้ชายคนนี้ที่โรงพยาบาลลูกน้องก็ถามว่านี่ท่านต้องมาด้วยตัวเองเลยเหรอโรงพักเรานี่มีงานเยอะเลยนะฮารีเขาขอเคลียร์เรื่องนี้ก่อนซึ่งลูกสาวกับเมียของผู้ชายคนนี้ก็อยู่ที่นี่ฮารีก็ถามเด็กคนนี้ก็พ่อของเธอซื้อสร้อยเส้นนี้ให้ใช่ไหมเด็กคนนี้ก็บอกว่าใช่จ้ะใช่ไวเหลือเกินยังไม่ทันมองเลยไอตัวพ่อไม่น่าจะมีอะไรตัวที่มีน่าจะเป็นตัวลูกฮารีเขาก็สั่งให้ลูกน้องพาพ่อไปเคลียร์เรื่องการเงินหน่อยเด็กแจ้งทางโรงพยาบาลว่าให้ผ่อนจ่ายหรือว่าอะไรก็ได้และส่วนเขาเนี่ยขอคุยกับลูกสาวผู้ชายคนนี้นิดหนึ่งฮารีก็บอกให้เด็กคนนี้บอกมาตามตรงเลยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงเอาสร้อยปลอมมาหลอกพ่อตอนแรกเธอก็บอกว่าเธอทำสร้อยหายก็เลยเอาสร้อยปลอมมาหลอกพ่อฮารีเขาให้โอกาสอีกรอบนึงบอกความจริงมาไม่งั้นพ่อเธอต้องโดนจับข้อหาเอาสร้อยปลอมมาจำนำนะแล้วถ้าเกิดว่าไปที่สถานีตำรวจเราจะไม่ได้คุยกันแบบนี้นะซึ่งเด็กคนนี้เธอก็เล่าแค่ว่าเธอมีแฟนแล้วก็โดนแฟนหลอกแต่ว่าก็ยังไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรมากเลยพ่อของเด็กคนนี้ก็มาที่นี่พอดีเขาก็เห็นว่าลูกสาวเขาเนี่ยดูกระวนกระวายไงก็ไม่รู้แล้วแถมฮารีเขายังบอกอีกว่าพรุ่งนี้ให้พาลูกสาวมาที่สถานีตำรวจด้วยงงอย่างเดียวว่าลูกเขาไปเกี่ยวอะไรด้วยแล้วนอกจากฮารีเขาจะสั่งให้ลูกน้องไปสืบดูที่ร้านทองเขาก็ยังสั่งให้ลูกน้องไปสืบดูที่ร้านจำนำอีกว่าร้านไหนเนี่ยรับจำนำสร้อยทองแบบนี้ไว้มั่งแล้วพอลูกน้องของฮารีมาเช็คกับร้านทองก่อนร้านทองเขาก็ลองเช็คข้อมูลดูคนที่ซื้อไปก็เป็นลุงคนนั้นแหละที่ชื่อว่าจันน้ำหนักทองก็ตรงวันที่บอกก็ตรงคือมั่นใจแล้วว่าลุงแกซื้อทองจากร้านนี้แน่ๆแต่ที่เหลือก็สืบหาดูว่าทองของจริงเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนฮารีก็มั่นใจว่าคนที่เอาไปเนี่ยต้องไปจำนำทองแน่นอนเพราะงั้นเขาก็เลยให้ลูกน้องไปถามร้านรับจำนำทั่วเมืองเลยถามไปถามมา50 กว่าร้านก็ยังไม่เจอเลยตำรวจคนนี้เขาก็สงสัยว่ามันจะอยู่ที่ร้านจำนำจริงเหรอไอคนที่เอาไปเนี่ยอาจจะเอาไปหลอมแล้วก็ขายเป็นทองก้อนก็ได้มั้งไปบอกผู้กำกับว่าเราหาไม่เจอดีกว่าไหมนี่ไงมึงไม่เคยทำงานกับท่านฮารีไงถ้าเราบอกว่าหาไม่เจอท่านฮารีเขาจะมาถามร้านรับจำนำด้วยตัวเองแล้วถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าร้านไหนเราไม่ถามเนี่ยเราซวยเลยนะเพราะงั้นเขาสั่งอะไรก็ทำถ้าไม่อยากโดนไล่ออกพอหาไปหามาก็ไปเจอร้านรับจำนำอยู่ร้านหนึ่งสร้อยก็เป็นสร้อยแบบเดียวกันเลยแต่คนที่เอามาจำนำเนี่ยมันก็ไม่ได้เอามาแค่เส้นนี้เส้นเดียวมีอีก2 เส้นที่มันเอามาจำนำพร้อมกันเจ้าของร้านก็เอาข้อมูลมาให้ดูผู้หญิงที่ชื่อว่าชีน่าเนี่ยเป็นคนเอามาจำนำซึ่งผู้หญิงที่ชื่อชีน่าเนี่ยเธอก็ทำงานอยู่ในห้างแล้วบังเอิญว่าเธอหยุดพักร้อนพอดีเลยก็เลยไม่อยู่ที่นี่พอคุยกับฮารีเขาก็สั่งไว้ว่างั้นรอให้ผู้หญิงคนนี้กลับมาก่อนก็ได้แต่ห้ามให้มีใครรู้เด็ดขาดนะว่าเราสืบอะไรอยู่แล้วพอสืบไปสักพักหนึ่งลูกน้องของฮารีก็มารายงานว่าคือคนที่เอาทองของลุงแกมาจำนำเนี่ยคือพนักงานผู้หญิงที่ชื่อว่าชีน่าแน่นอนซึ่งเธอก็ไม่ได้เอามาแค่เส้นเดียวด้วยทองทั้งหมดที่เธอเอามาจำนำเนี่ย3 เส้นแรกก็เป็นของลุงคนนั้นเส้นที่2เนี่ยสืบดูจากร้านทองเรียบร้อยแล้วคนที่ซื้อทองไปมีชื่อว่าผู้กำกับโจเซฟแต่ว่าตอนนี้เขาเสียชีวิตเพราะว่าฆ่าตัวตายไปแล้วและส่วนเส้นที่3เนี่ยกำลังสืบอยู่ว่าใครเป็นเจ้าของกันแน่โอเค
เส้นที่3ก็ลองไปหาดูว่าเป็นของใครทีนี้ฮารีเขาก็ไปที่บ้านของตำรวจที่ชื่อว่าโจเซฟตอนนี้ที่อยู่ในบ้านหลังนี้ก็มีแค่เมียกับลูกโจเซฟสามีของเธอเนี่ยฆ่าตัวตายไปเมื่อประมาณ8 เดือนก่อนถ้าว่ากันตามตรงเธอยังไม่รู้เลยว่าสามีของเธอทำแบบนั้นทำไมฮารีก็เลยถามว่าคุณเคยเห็นสร้อยคอเส้นนี้ไหมแม่ก็จำได้ว่านี่สร้อยคอลูกสาวเธอเองแต่ก่อนหน้านี้ลูกสาวของเธอบอกว่ามีคนกระชากสร้อยไปเนี่ยแล้วทำไมสร้อยมาอยู่ที่นี่อ่ะฮารีเขาก็ถามเด็กคนนี้ว่าตอนที่สร้อยโดนขโมยเนี่ยโดนได้ไงอันมูเธอก็ดูงงๆไงก็ไม่รู้เธอก็บอกว่าตอนที่เธอไปเรียนเนี่ยมีคนมากระชากสร้อยของเธอไงฮารีเขาก็ดูทรงเด็กคนนี้แล้วโกหกแน่นอนนี่เด็กผู้หญิง2 คนแล้วนะที่โกหกเรื่องสร้อยเนี่ยฮารีเขาก็เลยถามว่าเราได้แจ้งความเรื่องนี้ไหมอันมูเธอก็บอกว่าแจ้งที่สถานีเวทโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาแฟ้มคดีจากที่นั่นมาอ่านก็ได้และส่วนลูกน้องของฮารีที่ตามสืบเรื่องสร้อยเส้นที่3อยู่เขาก็เจอแล้วว่าร้านทองร้านนี้แหละที่เจ้าของมาซื้อพอเห็นชื่อเจ้าของที่มาซื้อสร้อยเท่านั้นชิบหายแล้วไงพวกเขาก็ไม่กล้าบอกฮารีเลยโทรบอกท่านรองดีกว่าคือท่านรองครับตอนนี้พวกเรากำลังตามสืบเรื่องคดีทองปลอมอยู่แล้วพอเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟังเนี่ยท่านรองอยู่ไม่ได้แล้วไม่รู้เหมือนกันว่ารายละเอียดเป็นยังไงแต่ถ้าเพื่อนของเขารู้เรื่องนี้สวยแน่ท่านรองก็เลยสั่งว่าอย่ารายงานให้ฮารีรู้เรื่องนี้เด็ดขาดบอกแค่ว่าเจ้าของทองเส้นที่3เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครแล้วก็รีบมาหาเขาตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยและส่วนทางด้านฮารีที่กลับมาที่โรงพักเขาก็ถามลุงจันว่าเคลียร์เรื่องเมียที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วใช่ไหมทางงั้นพรุ่งนี้ให้พาลูกสาวมาที่นี่ด้วยนะลุงแกก็อึ้งไปแป๊บนึงจะพาลูกเขามาที่นี่ทำไมก็เรื่องที่ลูกลุงทำทองปลอมขึ้นมาไงลุงแกก็ไม่เชื่อลูกเขาเนี่ยเป็นคนดีโอ้เจอลูกฉันเป็นคนดีอีกแล้วฟังดีๆนะลูกเองเคยมีแฟนคนหนึ่งแน่นอนว่าลูกของเองเนี่ยอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ด้วยซ้ำเพราะงั้นไอ้หนุ่มคนนั้นมันล่วงละเมิดลูกสาวของลุงเข้าใจไหมไม่รู้ว่านั่นมาเอาทองของลูกลุงไปด้วยหรือเปล่าเพราะงั้นเขาก็เลยอยากให้ลูกสาวของลุงเนี่ยมาให้การที่โรงพักลุงก็ไม่เชื่อลูกเขาไม่ใช่เด็กแบบนั้นแน่นอนแล้วตั้งแต่ที่ลูกเขาคุยกับท่านผู้กำกับเนี่ยลูกของเขาก็ดูหวาดระแวงไม่เหมือนเดิมเลยเพราะงั้นเขาจะไม่พาลูกของเขามาที่นี่แน่นอนฮารีก็บอกแค่ว่าเรื่องนั้นมันไม่เกี่ยวล่วงละเมิดเด็กอายุไม่ถึง18ต่อให้ไม่มีการแจ้งความเขาก็ดำเนินคดีได้อยู่ดีเพราะงั้นพาลูกสาวมาที่นี่เหอะเรื่องมันจะได้ง่ายขึ้นแล้วพอเคลียร์กับลุงจบชาฮูเขาก็ให้ฮารีมาเจอกับเขาหน่อยเขาก็ถามว่านี่กำลังสืบคดีอะไรอยู่เนี่ยตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นคดีทองปลอมแต่พอสืบไปสืบมาดูเหมือนจะเป็นคดีล่วงละเมิดแถมยังมีตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ฆ่าตัวตายอีกมันมีสร้อย3 เส้นใช่ไหมที่เกี่ยวข้องกันเห็นแค่2 เส้นภาพมันยังไม่ชัดเจนถ้ารู้ตัวเจ้าของเส้นที่3คดีมันก็น่าจะง่ายขึ้นชาฮูก็บอกว่ามันก็ดีแต่ว่าตอนนี้นายต้องไปอบรมมาเด็กพอดีผู้บัญชาการเขาก็อยากให้นายไปอบรมฮารีเขาก็นิดหนึ่งหรือว่าคดีนี้มันมีอะไรเนี่ยทำไมอยู่ๆถึงส่งเขาไปอบรมวะตอนแรกเขาก็ยังไม่ติดใจอะไรมากหรอกแต่พอเจอลูกน้องเขามาอยู่ที่นี่เท่านั้นชัดเลยคดีนี้ต้องมีอะไรแน่ๆฮารีก็เลยเดินมาบอกเพื่อนของเขาว่าคิดว่าส่งเขาไปอบรมแล้วคดีนี้มันจะจบพอฮารีกลับมาถึงที่บ้านเมียของเขาก็นั่งคุยอยู่กับลูกใช่ไหมทางเมียก็เป็นห่วงที่คุณเพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้ไม่นานเองพอออกมาปุ๊บก็ไปทำงานเลยมันจะดีเหรอคุยได้แป๊บเดียวลูกน้องโทรมาตามอีกแล้วคือลูกสาวของลุงจันเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้อยู่ๆปิดสวิตช์ตัวเองซะอย่างนั้นฮารีก็เลยรีบมาที่บ้านของลุงจะมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วพอลุงแกเจอหน้าผู้กำกับลุงแกก็โทษฮารีเนี่ยแหละที่เป็นต้นเหตุให้ลูกสาวเขาตายเพราะท่านเลยมากดดันลูกสาวเขาก็เลยคิดสั้นแบบเนี้ยฮารีก็บอกให้ลุงใจเย็นไม่ใช่ความผิดของเขาสักหน่อยเดี๋ยวเขาจะสืบเองว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดแล้วพอฮารีเขาจะมาดูศพลูกสาวของลุงพอเขาเห็นภาพนี้เขาก็ปี๊ดขึ้นมาเลยซึ่งก่อนหน้านี้ที่ฮารีเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าเขามีอาการทางจิตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาวคนโตของเขาเนี่ยมันก็ทำให้เขาช็อกมากจนลืมไปว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งลูกสาวคนโตของเขาเนี่ยก็ฆ่าตัวตายแบบนี้เลยแต่พอเห็นภาพนี้อีกครั้งหนึ่งฮารีเขาก็เหมือนจะจำได้ขึ้นมาและส่วนทางด้านเพื่อนของเขาที่อยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันพอเห็นว่าเพื่อนของเขาอาการกำเริบรีบพาตัวออกมาเลยจากนั้นเขาก็ให้ฮารีกลับไปที่บ้านก่อนพอฮารีกลับมาที่บ้านเขาก็ถามเมียว่าลูกสาวเขาอยู่ไหนลูกเข้านอนแล้วเธอปวดหัวไงฮารีก็เลยเข้ามาดูที่ห้องนอนไม่เห็นเจอลูกเลยที่เห็นอยู่ในบ้านก็มีแค่ลูกสาวคนเล็กคนเดียวเองฮารีก็ยังสับสนอยู่ว่าลูกสาวเขาไปไหนพอไปถามกับเมียก็ไม่ยอมพูดพอตีกันเมียก็ทนไม่ไหวเธอก็บอกว่าที่ลูกต้องมาตายก็เพราะคุณนั่นแหละฮารีเขาก็จำได้แล้วว่าลูกสาวเขาตายจริงนี่หว่าความทรงจำมันก็เริ่มย้อนกลับมาเลยว่าเกิดอะไรขึ้นคือก่อนหน้านี้ก่อนที่ฮารีเขาจะโดนพักงานเนี่ยตอนนั้นเขาก็กำลังไล่จับคนร้ายคนหนึ่งซึ่งฮารีเขาก็ไม่ได้มาทำคดีนี้หรอกแต่เขาแค่มาช่วยจับเฉยๆไอ้คนร้ายคนนี้มันก็มีชื่อว่าชัยยำซึ่งมันก็อัดคลิปแบ็กเมย์ของลูกสาวรองสารวัตรเอาไว้พอโดนขู่ไปขู่มาลูกสาวของรองสารวัตรโทมัสก็คิดสั้นฆ่าตัวตายเลยรองสารวัตรโทมัสเขาก็แข็งมากเขาก็สืบจนรู้ว่าไอ้เนี่ยเป็นตัวการและที่ชัยยำมันทำกับลูกสาวของโทมัสแบบนี้ทั้งหมดก็เป็นเพราะว่ามันต้องการจะแก้แค้นโทมัสคืนเนี่ยแหละก่อนหน้านั้นรองผู้การโทมัสเขาก็ทำคดีล่วงละเมิดผู้เยาว์ทำไปทำมาทางครอบครัวเด็กก็จะไม่เอาเรื่องแล้วแต่ว่าคดีนี้มันดันส่งไปที่คณะกรรมการแล้วไงโทมัสเขาก็ไม่มีทางเลือกก็ปล่อยให้เป็นตามขบวนการไปพอชัยยำมันออกมาจากคุกได้มันก็เลยมาแก้แค้นลูกสาวของโทมัสเนี่ยมันก็มาหล
อกแล้วก็วางยาแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วพอทางตำรวจตรวจสอบคลิปวิดีโอทั้งหมดพี่จ่าคนนี้เขาก็เดินมาบอกชาฮูว่ามีเรื่องแล้วครับพอชาฮูรู้เขาก็รีบโทรบอกเมียของฮารีเลยเขาก็บอกให้เมียของเพื่อนเขาในใจเย็นไว้ก่อนนะแค่โทรตามสามีของเธอกลับบ้านเข้าใจไหมถ้าเขารู้เรื่องนี้เรื่องใหญ่แน่นอนเพราะงั้นตอนนี้ต้องการฮารีออกจากคดีนี้ไว้ก่อนจากนั้นไม่นานเมียของฮารีก็โทรตามเขากลับมาที่บ้านพอฮารีเจอกับชาฮูเนี่ยเขาก็บอกเพื่อนเขาว่าฝากดูคดีนี้ด้วยนะตอนแรกชาฮูเขาก็เหมือนจะโล่งใจแล้วอีกนิดเดียวกำลังจะขึ้นรถอยู่แล้วเชียวรองผู้การที่ชื่อว่าโทมัสพอรู้ว่าจับคนร้ายได้เขาก็รีบมาที่นี่เลยรองผู้การรีบขนาดนี้มีเรื่องแน่นอนฮารีเขาก็เลยกล่าวว่าจะไปช่วยสักหน่อยเดี๋ยวเอาไม่อยู่และส่วนทางด้านชยามที่โดนจับมาอยู่ห้องนี้เนี่ยทางตำรวจก็กำลังดูหลักฐานอยู่ชยามมันก็ไม่กลัวมันก็ขู่ตำรวจอีกถ้าเกิดว่าเขาออกไปได้นะเขาจะเล่นคืนทุกคนเลยพอโทมัสเขาเปิดประตูเข้ามาเท่านั้นน่ะอ้าวสวัสดีท่านอยากดูคลิปลูกสาวตัวเองไหมมันอยู่ในเครื่องเนี่ยลองดูดิสนุกนะโทมัสเขาก็ไม่มาคุยหรอกเขาก็กล่าวว่าจะมาฆ่าเลยฮารีที่ตามมาเขาก็คิดไว้แล้วว่าต้องมีเรื่องทุกคนก็รีบช่วยกันห้ามโทมัสเอาไว้ก่อนเมื่อส่วนชยามมันก็ขู่อีกถ้าเกิดว่ากล้าตบเขาอีกทีหนึ่งนะเขาจะปล่อยคลิปลูกสาวรองผู้การให้ทั่วเน็ตเลยโทมัสก็แค้นดิที่ลูกสาวเขาต้องมาฆ่าตัวตายก็เพราะมันเนี่ยและส่วนฮารีเขาก็ดูว่าทำไมตำรวจคนนี้มันหล่นๆวะพอกูมามันจะรีบเก็บหลักฐานไปไหนเนี่ยพอถามว่าโน้ตบุ๊กมีคลิปหลักฐานใช่ไหมตำรวจคนนี้เขาก็ดันบอกว่าไม่มีอะไรครับอีกมันน่าสงสัยเหลือเกินมันมีอะไรเนี่ยฮารีเขาก็ลองเปิดดูดิคลิปนี้ไม่ใช่ลูกสาวของโทมัสลูกสาวกูนี่โอ้โหปี๊ดขึ้นเลยลูกสาวโทมัสก็โดนลูกสาวเขาก็ด้วยจากตอนแรกที่เป็นคนห้ามจะเป็นคนฆ่าเองเลยโทมัสเขายังพอห้ามง่ายนะแต่พอเป็นฮารีเนี่ยใครก็ห้ามไม่อยู่ทีนี้ก็วุ่นวายเลยทั้งเพื่อนของเขาทั้งผู้บัญชาการก็ช่วยกันห้ามขนาดดึงตัวออกมาแล้วยังแวะเหยียบหน้าอีกทางจ่าเขาก็ลองเช็คดูนิ่งสนิทเลยเว้ยสวยแล้วผู้ต้องหาตายแล้วทำไงดีกลายเป็นคนที่อยู่ที่นี่ก็ซวยกันหมดเลยทีนี้และส่วนทางด้านเมียของฮารีที่รู้เรื่องเนี่ยเธอก็มาคุยเรื่องนี้กับลูกสาวของเธอใช่ไหมลูกสาวก็บอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจไอ้พวกนั้นมันหลอกเธอนู่นนี่นั่นทางแม่เนี่ยก็พยายามปลอบใจลูกแต่ว่าฮารีเนี่ยเขาเดือดจัดเลยทำไมลูกสาวเขาทำแบบนี้เนี่ยอุตส่าห์เลี้ยงดูมาอย่างดีไปทำเรื่องแบบนี้ได้ไงทางแม่ก็บอกให้ลูกสาวใจเย็นก่อนเดี๋ยวเธอคุยกับพ่อเองเธอก็พยายามบอกฮารีว่าให้ใจเย็นก่อนไอ้พวกนั้นมันวางยาแล้วก็หลอกลูกเรานะพูดได้ไงลูกโดนวางยายังไม่เห็นคลิปใช่ไหมกูเห็นลูกกูยิ้มเดินเข้าไปในห้องเองเลยหลบไปหน่อยดิเขาจะไปคุยกับลูกพอฮารีเปิดประตูเข้ามาเขาก็ช็อกเพราะว่าลูกของเขาห้อยไปแล้วทางแม่ก็พยายามจะช่วยและส่วนฮารีเขาก็ช็อกหมดสติไปเลยแล้วหลังจากที่เขาช็อกสลบไปความทรงจำเรื่องลูกสาวเขาตายมันก็หายไปเลยแต่ว่าตอนนี้ฮารีเขาจำเรื่องทั้งหมดได้แล้วซึ่งหมอก็บอกว่าอาการทางจิตของฮารีตอนนี้ปกติเลยความทรงจำที่หายไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดก็กลับมาแล้วด้วยใครบอกตามตรงนะเขาสามารถทำงานตามปกติได้เลยด้วยซ้ำและส่วนในเรื่องสร้อยทอง3เส้นเนี่ยฮารีเขาก็จำได้แล้วว่าสร้อยทองเส้นที่3เนี่ยเป็นของลูกสาวเขาเองหมอก็บอกตามตรงว่าถ้าห้ามให้ฮารีทำคดีนี้คงยากเลยเขาคงต้องหาตัวคนที่ล่วงละเมิดลูกสาวเข้ามาจนได้อะซึ่งตอนนี้มันก็มีประเด็นอยู่เรื่องหนึ่งลุงที่ลูกสาวของแกเพิ่งผูกคอตายไปเนี่ยแกก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าทั้งหมดเป็นเพราะว่าฮารีตำรวจคนนี้มากดดันลูกสาวเขาจนลูกสาวเขาคิดสั้นแล้วพอชาฮูเขาจะมาคุยด้วยดูจากทรงเพื่อนของเขาแล้วมันเอาแน่เลยเรื่องคดีก็อีกเรื่องนึงเรื่องครอบครัวก็อีกเรื่องนึงเมียของฮารีก็ไม่ไหวแล้วไงอยากหย่ากับสามีของตัวเองชาฮูก็เลยบอกเพื่อนของเขาว่าตอนนี้เมียของเขากำลังคุยให้อยู่น่าจะดีขึ้นบ้างมั้งแล้วพอฮารีเขาจะมาคุยกับเมียของตัวเองเหมือนจะไม่ได้เรื่องเลยซึ่งก่อนหน้านี้ครอบครัวของฮารีก็มีความสุขดีนะซึ่งตอนนี้เขาก็ไม่รู้เลยว่าต้องเอาไงกับชีวิตต่อไอคนที่มาหลอกลูกสาวเขาก็ตายไปแล้วด้วยจากนั้นฮารีเขาก็มาหารองผู้การโทมัสที่บ้านคือทางโทมัสเนี่ยเขาก็เพิ่งได้ประกันตัวออกมาเนี่ยแหละในเรื่องที่ชยามตายฮารีเขาเป็นคนทำก็จริงเนี่ยแต่ก่อนหน้านั้นโทมัสเองเขาก็อยากฆ่าไอ้นี่อยู่แล้วไงอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่มีคนรับผิดเลยก็ซวยกันหมดเพราะงั้นโทมัสเขาก็เลยรับผิดแล้วก็สู้คดีนี้เองพอชาฮูเห็นว่าเพื่อนของเขาจำเรื่องทั้งหมดได้แล้วคือถ้าโทมัสไม่รับผิดแทนเองเนี่ยอย่าว่าแต่เองซวยเลยทั้งเขาทั้งผู้การก็ซวยกันหมดอะตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นทั้งหมดคงโดนไล่ออกหมดแน่นอนแล้วในคืนนั้นระหว่างที่โทมัสเขาอยู่ที่บ้านอยู่ๆก็มีวัยรุ่น5คนมาที่บ้านของเขาไอ้พวกนี้ก็บอกว่าเป็นเพื่อนของลูกสาวโทมัสตอนงานศพไม่ได้มาก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมตอนนี้ซะหน่อยโทมัสก็งงว่านี่เพื่อนรุ่นเดียวกับลูกสาวเขาเหรอเด็กพวกนี้ก็บอกว่าเป็นเพื่อนตอนม.ปลายนี่แหละพอเข้ามหาลัยปี1เรียนหมอหนักไปหน่อยก็เลยไม่มีโอกาสมาเยี่ยมอ๋อนี่หมอบ้านเรานี่ทรงนี้แล้วเหรอทั้งสักทั้งเจาะอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยระหว่างที่คุยกันอยู่เด็กผู้หญิง2คนนี้ก็ช่วยกันมาทำน้ำมะนาวพอเสิร์ฟน้ำมะนาวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วโทมัสเขาก็ถามไปเรื่อยใช่ไหมถามแบบบ้านอยู่ที่ไหนพ่อแม่เป็นใครหน้าตายพวกนี้ก็ไม่ใช่คนแถวนี้เลยยิ่งถามก็ยิ่งสงสัยขนาดชื่อครูประจำชั้นพวกมึงยังตอบผิดเลยโทมัสก็เลยไปหยิบรูปถ่ายรวมรุ่นของลูกสาวเขามาพวกเองบอกใช่ไหมว่าเรียนรุ่นเดียวกับลูกสาวเขาเนี่ยไหนลองชี้ดิว่าอยู่ตรงไหนในรูปเนี่ยไหนๆก็ความแตกและหัวหน้าแก๊งเขาเลยบอกความจริงเลยจำผู้ชายที่ชื่อว่าชยามคนนี้ได้
ไหมคนที่เองซ้อมจนตายในห้องสอบสวนไงพอดีว่าชยามในอยู่แก๊งของเขาเองพวกเราก็รอให้ท่านออกมาจากคุกตั้งนานแล้วที่ท่านมาฆ่าเพื่อนของเราเพราะเพื่อนของเราไปเล่นลูกสาวท่านใช่ไหมถ้าชยามโดนแบบนั้นคนเดียวมันก็ดูโชคร้ายไปหน่อยเด็กเพราะคนที่ข่มขืนลูกสาวท่านเนี่ยก็มีพวกเราด้วยเด็กผู้ชายทุกคนก็บอกว่าใช่พวกเราทั้งแก๊งเลยแล้วส่วนผู้หญิงคนนี้ก็ถามว่าอยากดู EP 2ไหมนี่ไงพวกเราอยู่ในคลิปกันหมดเลยเนี่ยทางโทมัสก็กำลังจะไปเอาเรื่องแต่ว่าอยู่ๆเขากับเมียเนี่ยก็มึนขึ้นมาทั้งสองคนก็โดนไอ้พวกนี้วางยาใส่น้ำมะนาวให้กินไอ้พวกนี้มันก็มาแก้แค้นให้ชยามเพราะคิดว่าโทมัสเนี่ยเป็นคนฆ่าเมียก็บอกว่าผัวของเธอไม่ได้ทำสักหน่อยฮารีต่างหากที่เป็นคนทำไอ้พวกนี้ก็งงแล้วฮารีเป็นใครเนี่ยแล้วพอค้นโทรศัพท์ของโทมัสอ๋อคนนี้นี่เองแล้วแน่นอนว่าไอ้พวกนี้มันก็ต้องไปแก้แค้นฮารีแน่นอนพอวันรุ่งเช้าพวกตำรวจก็มาที่บ้านของโทมัสไอ้พวกนั้นมันก็จะฉากให้เป็นการวางยาฆ่าตัวตายฮารีเขาก็ดูสถานที่เกิดเหตุแล้วไม่น่าใช่ว่ะถ้าเกิดว่าพ่อแม่คิดสั้นจริงๆเนี่ยทำไมรูปที่เอามาดูก่อนตายถึงเป็นรูปรวมรุ่นน่ะปกติมันก็น่าจะเป็นรูปของลูกสาวคนเดียวหรือเปล่าซึ่งไอ้กรอบรูปนี้มันก็น่าจะวางอยู่ชั้นนี้รูปลูกสาวก็มีแต่ว่าไปหยิบรูปตอนเรียนมาซะอย่างนั้นพอเดินมาที่ห้องครัวแก้วน้ำพวกนี้ก็ดูเหมือนเพิ่งใช้เมื่อคืนเลยในถังขยะก็มีแต่มะนาวเต็มไปหมดพอไปดูที่หลังคาใบไม้มันก็แหว่งๆไงก็ไม่รู้ฮารีก็เลยเดินมาบอกเพื่อนของเขาว่านี่มันไม่ใช่การฆ่าตัวตายนะเว้ยรอบนี้เป็นเหตุฆาตกรรมชัดๆเลยเขาคิดว่าเมื่อคืนต้องมีใครสักคนบุกเข้ามาที่นี่แน่ๆไอ้พวกนั้นอาจจะมาวางยาโทมัสแล้วก็ให้โทมัสกินชาฮูเขาก็ถามว่าบ้านมันล็อกจากข้างในนะในเรื่องแก้วน้ำเนี่ยมันอาจจะเป็นแขกคนอื่นก็ได้ไหมมันก็ใช่ถ้าบนหลังคามีเศษใบไม้ยังอยู่ครบนะในกลุ่มของไอ้พวกนั้นมันต้องมีใครสักคนที่อยู่บ้านคนหนึ่งไอ้พวกนั้นมันก็คงล็อกกลอนจากด้านในแล้วก็ปีนออกมาแล้วหลักฐานที่ชัดที่สุดก็คือมะนาวเนี่ยแหละโทมัสเขากินน้ำมะนาวผสมยาพิษเพื่อฆ่าตัวตายถูกไหมแต่ทำไมในถังขยะถึงมีมะนาวหลายซี่ขนาดนั้นน่ะและส่วนแก้วที่ตรวจลายนิ้วมือเมื่อกี้แก้วแต่ละใบก็มีลายนิ้วมือของแต่ละคนของโทมัสก็แก้วหนึ่งของเมียเขาก็แก้วหนึ่งถ้าเกิดว่าโทมัสเป็นคนทำจริงๆอย่างน้อยมันก็ต้องมีแก้วหนึ่งที่มีลายนิ้วมือทั้งสองคนเพราะงั้นก็คิดได้อย่างเดียวเลยว่าคนที่ใส่ยาพิษเนี่ยคือคนอื่นคดีของโทมัสก็ปล่อยเพื่อนของเขาจัดการไปฮารีเขาก็มาสืบเรื่องคดีทองปลอมก่อนดีกว่าโดยความที่เจ้าของสร้อยทองเนี่ยฆ่าตัวตายไปแล้ว2คนตอนนี้ก็เหลือเด็กคนนี้แค่คนเดียวและที่พ่อรับไม่ได้แล้วฆ่าตัวตายแทนลูกเนี่ยฮารีเขาก็บอกให้อามูบอกความจริงมาเถอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เธอก็บอกแค่ว่าโดนผู้ชายหลอกวางยาแล้วก็ถ่ายคลิปเธอฮารีเขาก็ถามว่าใช่หนุ่มคนนี้ไหมเธอก็บอกว่าไม่ใช่นั่นไงกูว่าแล้วว่ามันต้องมีพวกและส่วนสร้อยเนี่ยเธอก็ไม่ได้ให้มาหรอกพวกนั้นมันขโมยจากเธอไปแล้วผู้ชายที่มาทำกับเธอเนี่ยมีกี่คนอามูเธอก็บอกว่ามี3คนและจากนั้นฮารีเขาก็ได้รับรายงานว่าตอนนี้พนักงานผู้หญิงที่เอาสร้อยไปจำนำเนี่ยตอนนี้อยู่ที่บ้านทางฮารีเขาก็เลยมาคุยกับพนักงานผู้หญิงคนนี้เขาก็อยากรู้ว่าเธอได้สร้อยทองทั้ง3เส้นเนี่ยมาได้ยังไงตอนแรกเธอก็ไม่อยากบอกพอโดนขู่ว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมเธอก็บอกหมดเลยผู้หญิงคนนี้เธอก็บอกว่าเธอเจอทั้ง3เส้นเนี่ยโดยบังเอิญด้วยความที่เธอทำงานอยู่ในร้านเสื้อผ้าใช่ไหมมันก็มีลูกค้าคนหนึ่งที่เข้ามาเปลี่ยนชุดเธอก็เห็นว่ากางเกงตัวนี้ไม่ใช่กางเกงของร้านเธอเนี่ยแล้วแถมยังมีคราบเลือดเปื้อนมาด้วยพอค้นไปค้นมาก็เจอกระเป๋าใบหนึ่งที่มีสร้อยทองทั้ง3เส้นวันนั้นเธอก็คิดไว้แล้วว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนเนี่ยกระเป๋าใบนี้ที่เธอเจอเนี่ยตอนนั้นที่เจอทองก็น่าจะประมาณ3เดือนก่อนได้มั้งทางฮารีก็เลยขอไปดูกล้องวงจรปิดที่ร้านหน่อยพอดูไปดูมาเธอก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ไงผู้หญิงที่ใส่กางเกงยีนตัวนี้แหละเธอจำได้ผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อวานนาก็อยู่ในแก๊งเด็กเวรนั่นแหละฮารีเขาก็เห็นแล้วว่าคนนี้มันเดินเอากางเกงเข้าไปเปลี่ยนแล้วก็เดินไปจ่ายตังค์จากนั้นก็มีผู้ชายคนนึงเดินเข้ามาทักพนักงานผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่านั่นผู้จัดการร้านเราเองฮารีเขาก็เลยไปถามผู้จัดการร้านว่ารู้จักผู้หญิงคนนั้นด้วยเหรอรู้จักดิตอนอยู่ที่บังกะลอก็ไปเจอกันที่ผับบ่อยๆแต่พอมาเจอกันที่นี่จำเขาไม่ได้ซะอย่างนั้นน่ะฮารีเขาก็รู้แล้วว่าต้องไปตามหาที่ไหนต่อแต่ว่าตอนที่กำลังลงลิฟต์ไอ้คนที่ล่อลูกสาวเขาก็อยู่ด้านหลังเนี่ยแหละแล้วส่วนผู้หญิงอีก2คนก็นั่งอยู่ในรถไอ้พวกนี้ก็เป้าหมายชัดเจนเลยแต่ทางหัวหน้าแก๊งที่ชื่อว่าคิตตี้เขาคิดว่ากลับดีกว่ามั้งตอนนี้ตำรวจคนนั้นมันรู้หน้าของอันนาแล้วนะเขาคิดว่าถ้าอยู่ที่นี่ต่อก็ไม่น่าจะปลอดภัยเท่าไหร่ซึ่งผู้หญิงผมสั้นที่ชื่อว่าเชลีนเนี่ยเธอก็เป็นแฟนของชยามที่โดนฮารีกระทืบตายซึ่งเธอเนี่ยก็อยากแก้แค้นที่สุดในกลุ่มและพอโดนบอกให้กลับทั้งที่ยังไม่ได้แก้แค้นเธอก็ไม่ยอมพอคุยไปคุยมาสุดท้ายก็ถอยก่อนดีกว่าและส่วนทางด้านฮารีที่ยังไม่จบเขาก็กล่าวว่าจะไปตามหาแก๊งเนี่ยในบังกะลอจากนั้นฮารีเขาก็มาที่สถานีตำรวจที่นี่เขาก็ต้องการแฟ้มคดีของโจเซฟตำรวจที่ฆ่าตัวตายสักหน่อยซึ่งตำรวจในสถานีนี้ก็ให้ความร่วมมืออย่างดีเลยจากนั้นฮารีเขาก็ตะเวนไปผับแถวนี้ทั้งหมดเขาก็คิดว่าไอ้พวกนี้มันก็น่าจะมาเที่ยวแถวนี้มั่งซึ่งไอ้แก๊งนี้ที่อยู่ที่นี่วันๆก็ไม่ทำอะไรมากเมาอย่างเดียวถ้าไม่เมาก็หลอกผู้หญิงมาถ่ายคลิปพอถึงช่วงกลางคืนก็ออกมากินเหล้าต่อซึ่งคืนนี้ฮารีเขาก็ยังหาแก๊งนี้ไม่เจอและส่วนแฟ้มคดีของผู้กำกับโจเซฟเขาก็ได้มาเรียบร้อยแล้วก่อนที่ผู้กำกับเขาจะฆ่าตัวตายเนี่ยเขาเขียนจดหมายทิ้งเอาไว้ด้วยพอเขียนเสร็จโจเซฟเขาก็มาผูกคอตายในบ้านตำรวจที่นี่ก็ตีความว่าเป็นการฆ่าตัวตายแน่นอนแต่ทาง
างฮารีเขาก็ไม่คิดแบบนั้นเลยจดหมายที่โจเซฟเขียนมันลนลานเกินไปลูกน้องเขาก็คิดว่ามันก็ไม่แปลกนี่ช่วงเวลานั้นมันมีใครใจเย็นด้วยเหรอเนื่องจากที่เขาทำงานนี้มาคนที่เบื่อกับชีวิตแล้วคิดสั้นแบบเนี้ยส่วนใหญ่คนพวกนี้ก็จะเขียนแบบลายมือธรรมดาเลยแต่ว่าคนที่อยากมีชีวิตอยู่แล้วต้องมาตายเนี่ยเหตุผลอาจจะเพราะว่าอายมากหรือว่าอะไรก็ตามคนส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเขียนลายมือแบบลนลานทุกคนแต่ว่าแค่ลายมือมันก็ยังยืนยันไม่ได้ไงท่านงั้นเองรู้วิธีผูกเชือกแขวนคอไหมก็แค่ผูกปมไว้ที่หลังคอไงเพราะถ้าเกิดว่าเราผูกปมไว้ตรงหลังคอเวลาที่ปล่อยตัวลงมาก้านสมองกับไขสันหลังก็จะขาดจากกันการที่ทำแบบนี้มันก็จะทรมานน้อยกว่านี่ไงขนาดเองยังรู้เรื่องนี้เลยแล้วโจเซฟเป็นถึงผู้กำกับเขาจะไม่รู้เรื่องนี้ได้ไงแต่ปมที่โจเซฟผูกเอาไว้ดันเป็นข้างคอเนี่ยเด็กแถมชุดก่อนตายยังเป็นชุดครึ่งท่อนอีกพอเห็นแบบนี้แล้วมันดูรีบๆลนๆยังไงก็ไม่รู้จากนั้นลูกน้องของฮารีก็โทรมาบอกว่าตอนนี้เราเจอผู้หญิงผู้ต้องสงสัยคนนั้นละฮารีเขาก็เลยรีบมาที่ผับตรงนี้เลยลูกน้องของฮารีก็บอกว่าเธอขับรถคันสีแดงคันนี้มาเนี่ยงั้นเอานาฬิกาของเขาไปติดที่รถมันให้หน่อยถ้าเกิดว่ามันหนีจะได้มี GPS ตามพอเดินเข้ามาในผับเต้นอยู่นี่เองแล้วอันนาเธอก็มาที่นี่คนเดียวซะด้วยแล้วตอนที่อันนาเข้าห้องน้ำเนี่ยเธอก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แม่งเป็นตำรวจแน่นอนเลยมองเธอแปลกๆแถมเดินตามเธอมาอีกอันนาเธอก็เลยผลักตำรวจผู้หญิงคนนี้แล้วก็รีบหนีออกมาทางหลังร้านพวกของฮารีก็ตามมาไม่ได้เพราะว่าอันนาล็อกประตูเอาไว้มันก็เกือบจะเท่อยู่แล้วถ้ามีคนดักไว้ที่รถคนหนึ่งทางอันนาก็เลยโทรมาบอกพวกเลยให้มาช่วยหน่อยทางคิดหัวหน้าแก๊งก็บอกให้โยนโทรศัพท์ทิ้งไปเลยไอ้พวกนั้นอาจจะตาม GPS ทางโทรศัพท์ก็ได้แต่ว่า GPS ที่ตำรวจตามนี่อยู่ใต้ล้อรถเนี่ยพอขับตามกันไปตามกันมาอันนาเธอก็ขับรถหายเข้าไปในซอยฮารีเขาก็สงสัยว่าหรือว่ามันทางตันวะแต่ดูในแผนที่ก็ไม่น่าใช่แต่ GPS ที่ติดไว้ทำไมมันนิ่งเลยฮารีเขาก็เลยคิดว่าสงสัยจอดรถแล้ววิ่งหนีแน่เลยพอเขาเดินตาม GPS มาเรื่อยๆเขาก็คิดว่ารถคันสีแดงคันนี้ปะเนี่ยเกือบใช่แล้วแต่ว่าอันนาเธออยู่อีกคันหนึ่งพอจะขับรถชนฮารีเขาก็หลบได้อันนาเธอก็พยายามขับรถหนีออกถนนใหญ่รถ10 ล้อมาจากไหนก็ไม่รู้กวาดเธอไปเลยแน่นอนว่าโดนขนาดนี้ไม่รอดหรอกจากนั้นศพของอันนาก็ถูกเอามาไว้ที่โรงพยาบาลฮารีเขาก็บอกกับหมอไว้ว่าถ้ามีใครมาติดต่อขอเอาศพเนี่ยก็ให้รีบแจ้งเขาก่อนนะเพราะผู้หญิงคนนี้เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมพอหมอเดินเข้ามาที่ห้องดับจิตเธอก็ตกใจพวกนี้เป็นใครเนี่ยดูทรงแล้วไม่ใช่คนดีแน่ๆหมอก็รีบโทรบอกฮารีเขาก็ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยฮารีก็รู้สึกได้ว่ามีเรื่องแน่ๆเขาก็รีบวิ่งมาที่ห้องดับจิตทันทีไอ้พวกนี้ก็มาไว้อะไรให้ศพของอันนาและส่วนฮารีที่เห็นหน้าทุกตัวและพวกมึงนี่เองในกลุ่มมีผู้ชาย3 คนครบเลยไม่ขาดไม่เกินไอ้พวกนี้มันก็กล่าวว่าจะล้างแค้นฮารีที่นี่แต่ฮารีฝีมือของเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันและส่วนในพวกนี้ก็เป็นมวยทุกตัวเลยขนาดลูกน้องฮารีจะเข้ามาช่วยก็เอาไม่อยู่พอตีกันไปตีกันมาจนสัญญาณแจ้งเตือนดังไอ้พวกนี้มันก็เลยถอยก่อนดีกว่าแล้วพอวัยรุ่นพวกนี้มันหนีไปได้ทั้งหมอทั้งลูกน้องก็ถูกส่งเข้าห้อง ICU หมอก็บอกว่าเธอจำหน้าผู้หญิง2 คนนี้ได้แล้ว2 คนนี้เคยถูกจับมาในคดีมียาเสพติดตอนที่โดนบำบัดเนี่ยอาการทั้ง2 คนก็ก้าวร้าวหน้าดูเลยทางฮารีเขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องเนี่ยไปเช็คดูคดีนี้หน่อยแล้วพอลูกน้องไปเช็คมาเรียบร้อยแล้วผู้หญิง2 คนเนี่ยโดนจับในคดีมียาเสพติดจริงแล้วครั้งนั้นเนี่ยนอกจากผู้หญิง2 คนนี้ก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่โดนจับด้วยอีกคนหนึ่งที่โดนจับมาก็คือชยามที่โดนท่านกระทืบตายนั่นแหละและส่วนคนที่จับทั้ง3 คนนี่มาก็คือผู้กำกับโจเซฟแล้วพอทั้ง3 คนถูกปล่อยตัวออกมาไม่นานผู้กำกับโจเซฟเขาก็ฆ่าตัวตายทางฮารีเขาก็เลยไปคุยกับตำรวจคนหนึ่งซึ่งตำรวจคนนี้เขาก็อยู่ในวันที่โจเซฟเขาจับเด็กวัยรุ่นพวกนี้ด้วยตอนแรกเขาก็ไม่อยากเล่าความจริงเท่าไหร่หรอกกลัวจะเสียไงก็ไม่รู้พอคุยกันไปคุยกันมาตำรวจคนนี้ก็ยอมเล่าความจริงตอนแรกพวกเราก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทบนรถบัสเขากับผู้กำกับโจเซฟก็เลยลองไปตรวจสอบดูและเขาก็เห็นว่า3 คนนี้มันมียาเสพติดผู้กำกับโจเซฟเขาก็เลยจับทั้ง3 คนมาตอนที่ผู้กำกับโจเซฟเข้ามาที่นี่คนขับรถบัสก็ถูกส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วเพราะว่าชยามเนี่ยดันไปต่อยคนขับรถบัสผู้กำกับเขาก็เห็นทรง3 คนนี้แล้วเล่นยาแน่นอนหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ก็เลยโดนรวบทั้ง3 คนเลยแล้วระหว่างที่เอาตัวไปที่โรงพักเนี่ยผู้กำกับเขาขอเช็คของนิดนึง3 คนนี้ก็งงที่ตำรวจแนวไหนเนี่ยถ้าตำรวจทรงนี้ก็น่าจะคุยกันง่ายมั้งชยามมันก็เลยยื่นข้อเสนอนี่ท่านอยากได้เงินเท่าไหร่คุยกันได้นะเรื่องรับเงินเนี่ยของมันแน่อยู่แล้วแต่ว่าพวกเองเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมให้เขาไหมล่ะทั้ง3 คนก็ไม่มีใครยอมสักคนนี่มันจังไรนี่อันนาเธอก็ถุยน้ำลายใส่หน้าอีกผู้กำกับชอบเลยส่งนี้หามานานแล้วเขาก็บอกให้จ่ายเลี้ยวรถเข้าป่าเด้ผู้กำกับเขาก็ถอดกางเกงโชว์เลยแล้วส่วนผู้หญิง2 คนที่โดนจับมัดไว้ตรงต้นไม้เนี่ยทั้ง2 คนก็ทำอะไรไม่ได้เลยต้องรอให้ผู้กำกับเขาเสร็จอย่างเดียวทางฮารีก็รู้แล้วว่าทำไมโจเซฟเขาถึงผูกคอตายไอ้พวกนั้นพอมันออกมาได้มันก็แก้แค้นโดยการหลอกลูกสาวของโจเซฟมาถ่ายคลิปไม่แน่มันอาจจะใช้คลิปวิดีโอเนี่ยแบล็กเมย์แล้วก็สั่งให้โจเซฟฆ่าตัวตายเพราะว่าตอนที่โทมัสมีเรื่องไอ้พวกนี้พวกมันก็มาแก้แค้นเหมือนกันแต่ว่าลุงจันลูกสาวเขาไปเกี่ยวข้องอะไรกับคนพวกนี้เนี่ยเด็กลุงเขาก็ถูกเรียกมาที่นี่ตำรวจก็ถามลุงว่ารู้จักวัยรุ่นพวกนี้
นี้ไหมลุงเขาก็บอกว่ารู้จักก็คือวันที่มีเรื่องบนรถบัสเนี่ยแหละลุงแกก็เป็นหนึ่งในคนขับรถบัสคันนี้ด้วยซึ่งตอนนั้นลุงเขาก็ไม่รู้ว่าชั้นโดยสารนี้มีเรื่องอะไรกันอยู่ผู้โดยสารก็บอกว่าไอ้วัยรุ่นพวกนี้มันเอายามาเล่นบนรถเนี่ยแล้วพอลุงจะขอดูกระเป๋าเขาก็โดนต่อยเพราะงั้นลุงเขาก็เลยเป็นคนโทรเรียกให้ตำรวจมาที่นี่เองฮารีเขาได้ยินแบบนี้ก็ชัดเลยสิ่งที่พวกนี้ทำมันไม่ได้ทำมั่วๆนี่หว่าเด็กทุกคนที่โดนพ่อแม่ก็มีปัญหากับพวกมันทั้งนั้นแต่ว่าฮารีก็ไม่ได้ทำอะไรพวกมันนี่แล้วพวกนี้มันจะมาเล่นงานลูกสาวเขาทำไมเนี่ยดังนั้นฮารีเขาก็เลยไปคุยกับเมียของเขาหน่อยเขาก็อยากรู้ว่าเมียของเขารู้จักไอ้3คนนี้ไหมชีตาเธอก็รู้จักแน่นอนเพราะวันที่เกิดเรื่องเธอก็อยู่ในรถบัสเนี่ยแหละตอนนั้นเธอก็นั่งรถมากับลูกสาวของเธอตอนนั้นลูกเธอก็แอบมองไอ้วัยรุ่นพวกนี้อยู่นัวกันในรถไม่พอมานั่งซีดกันอีกชีตาก็เห็นแล้วถ้าปล่อยไว้ในลูกกูเสียผู้เสียคนแน่นอนเธอก็เลยลุกมาด่าวัยรุ่นพวกนี้ทำอะไรหัดเกรงใจคนอื่นมั่งดิแล้วนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมผู้โดยสารข้างหลังรถถึงทะเลาะกันจากนั้นก็ตามเนื้อเรื่องเลยคนขับรถเข้ามาแล้วก็ตำรวจเข้ามาไอ้พวกนี้ก็กล่าวว่าถ้าออกมาได้นะจะมาเอาคืนให้หมดฮารีก็เข้าใจแล้วว่าทำไมลูกสาวเขาถึงโดนไปด้วยเพราะงั้นเขาจะตามล่าตัวมันให้ครบทุกคนเลยแต่ว่าลูกน้องของฮารีก็รายงานว่าเบอร์ของผู้ต้องสงสัยตอนนี้มันอยู่ที่เมืองของเราพอเช็คดูเหมือนว่ามันจะอยู่ใกล้กับลุงจันคนขับรถเลยฮารีก็คิดว่าหรือว่าไอ้พวกนั้นมันจะมาแก้แค้นลุงด้วยวะแล้วพอตามมาดูลุงแกก็โดนอย่างที่คิดจริงๆถ้าลุงยังโดนเมียเขาก็คงไม่รอดแล้วพอมาหาเมียของเขาเพื่อนบ้านแกก็บอกว่าตอนนี้คีตาพาลูกสาวกลับไปที่บ้านเกิดนู่นน่ะน่าจะออกจากบ้านไปได้เกือบชั่วโมงแล้วมั้งและส่วนทางด้านคีตาที่กลับมาเยี่ยมพ่อที่บ้านช็อกเลยพวกนี้ก็บุกมาถึงบ้านเลยทีเดียวและส่วนฮารีที่ขับรถตามมาพวกนี้มันก็วิดีโอคอลมาย่อเยอะอีกคิดมันก็ถามว่าอยู่ไหนแล้วเนี่ยมาถึงที่นี่ยังเนี่ยแต่ว่าคุณตำรวจรู้ใช่ไหมว่าต้องมาคนเดียวและระหว่างที่รอพ่อมาช่วยเนี่ยก็หาอะไรทำหน่อยดีกว่านี่คุณแม่เห็นคลิปลูกสาวคุณแม่หรือยังนี่มีหลาย EP เลยนะเคยดู EP แรกหรือยังส่วนทางคุณตาเนี่ยเขาก็แค้นเหลือเกินเอาไงดีวะไอ้นี่กำลังจุดไฟแคปพอดีเอาเหล้าสาดเลยดีกว่าทางเพื่อนก็เลยวุ่นวายช่วยกันดับไฟและส่วนคีตาพอประคองพ่อมาได้พ่อของเธอก็เป็นทหารเก่าแน่นอนว่าต้องมีปืนอยู่ในบ้านยืนเรียงกันขนาดนี้ถ้ายิงต้องมีโดนสักตัวตาแกก็ยิงไปไหนก็ไม่รู้พวกนี้ก็หนีกันให้วุ่นเลยทางตาเขาก็บอกให้ลูกกับหลานเนี่ยหนีไปก่อนพอหนีมาได้สุดท้ายตาแกก็โดนแทงไปอีกคนหนึ่งแล้วส่วนทางด้านคีตาที่ขับรถหนีมาเธอก็โดนดักไว้ทันอีกทางหัวหน้าแก๊งมันก็ยังไม่ฆ่าเธอนะมันก็จิ้มไม่ทีหนึ่งเดี๋ยวร้อยผัวเธอมาก่อนค่อยเล่นแรงกว่านี้แล้วส่วนลูกสาวคนเล็กเนี่ยก็วิ่งหนีเข้าป่าไปเรียบร้อยละไอ้พวกนี้ก็กำลังตามหาตัวอยู่เลยโชคดีที่ฮารีเข้ามาถึงที่นี่ทันเวลาพอดี4 ลุม 1นี่ตีกันโคตรมันเลยฮารีเขาเกิดจัดการในหัวหน้าแก๊งได้แล้วพวกมาห้ามไว้อีกสรุปไปแก๊งนี้ก็ไม่มีใครตายสักคนโดนจับไปหมดแล้วหลังจากเหตุการณ์นี้ก็ผ่านมาหลายเดือนครอบครัวของฮารีก็มีความสุขดีเลยเพื่อนของเขาก็มาที่บ้านใช่ไหมเขาก็ถามฮารีว่าเมื่อวานไปไหนมาเนี่ยก็ยุ่งอยู่ที่บ้านนี่แหละทำไมอ่ะนี่นายยังไม่เห็นข่าวใช่ไหมคือเมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่พวกนี้มันถูกปล่อยตัวออกมาแน่นอนว่าพวกมันก็กล่าวว่าจะมาแก้แค้นเต็มที่เลยเพราะว่าก่อนจะไปแก้แค้นเนี่ยก็ต้องใช้ของปลุกใจกันหน่อยซึ่งข่าวมันก็ออกมาว่าทั้ง4 คนก็ตายอยู่ในทุ่งนั่นแหละตำรวจก็สันนิษฐานว่าเสพยาเกินขนาดฮารีเขาก็เห็นข่าวแล้วพวกนี้ตายไปก็ดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอตัวไปฉลองวันเกิดให้ลูกสาวแป๊บหนึ่งซึ่งไอ้พวกนี้มันก็ไม่ได้เสพยาเกินขนาดอะไรหรอกคนที่จัดการเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็คือฮารีถ้าปล่อยมันไว้เดี๋ยวมันก็มาหาเรื่องครอบครัวเขาอีกซึ่งชาฮูเขาคิดว่าคนที่ทำเนี่ยเพื่อนเขาแน่นอนรู้จักสีหน้าแล้วมีความสุขเหลือเกินและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับเอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านเลยนะครับหนังเรื่องนี้อ้างอิงมาจากคดีที่เคยเกิดขึ้นจริงเมื่อมีเหตุคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นและผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ดันหน้าเหมือนกันทั้ง2 คน
For the past few days, I've been using FreeBSD, not just as a server OS, but as a daily driver desktop OS. Some of you might be wondering why I decided to do this. Well, like most of the things I do on this channel, the answer is curiosity. Just like the video where I replaced my PC with a Raspberry Pi, I'm not recommending people just ditch Linux and switch over to FreeBSD, but I was curious if I could theoretically make the switch. Before we get into that though, we should do a wee comparison. In some ways, Linux and FreeBSD are quite similar. They're both free as in Libre Unix-like systems, so they follow a similar paradigm when it comes to things like how the file system is structured compared to, say, Microsoft Windows. They also run a similar suite of applications, from basic command line utilities like Git and Vim, to desktop environments like KDE Plasma, to client applications based on the GTK and Qt toolkits. On the surface, a FreeBSD desktop could look exactly the same as a Linux desktop. Linux and FreeBSD are also available for more niche architectures, like RISC-V and PowerPC, not just x86 and ARM. But in other ways they are very different. For starters, FreeBSD is a full operating system, whereas Linux is technically just the kernel. Most Linux distros use the GNU core utilities, and so you might hear the term GNU/Linux used to refer to the general system, but there are exceptions such as Alpine Linux. Likewise, you can also have a GNU system without the Linux kernel. Since FreeBSD isn't as fragmented, there aren't thousands of distros like with Linux. Another difference is not the systems themselves, but the licensing. GNU Linux is under the GPL, whereas FreeBSD is under the BSD license. Although both are free software licenses, the GPL is a copyleft license, while the BSD license is permissive. So if you fork or redistribute a program licensed under the GPL, your copy has to remain under the GPL for the sake of conserving the freedom of free software, whereas the BSD license doesn't have this restriction. This is a big reason why the PS5's operating system is based on FreeBSD. Of course, there are some other differences, but I think these two are the most significant. I installed FreeBSD on my Lenovo ThinkPad P50, which has a Core i7 6820HQ, 32GB of RAM, and an NVIDIA Quadro M2000M. There are two reasons why I'm using my laptop, even though I believe my desktop is the better option hardware-wise. First of all, I had some problems booting into FreeBSD. This is most likely because my desktop is Libre booted. At some point, I plan on compiling a different ROM, and I did consider going back to the proprietary BIOS just for this video, but I couldn't be arsed. Secondly, my laptop makes a good litmus test because it has hardware my desktop doesn't, like a webcam and a battery. The installation process of FreeBSD is similar to Debian or Void. You don't have a graphical live environment like you would with, say, Linux Mint, but you're also not manually typing out every command like you would with Gentoo. Installation is fairly straightforward, but since FreeBSD is primarily used as a desktop OS, there's some extra work you have to do, like installing sudo, granting yourself root privileges, installing graphics drivers, and installing your desktop environment. Having used FreeBSD almost exclusively for the past few days, I figured I'd discuss what I like and what I don't like. The first thing I really like is the handbook. It's extensive yet organised and well written, even for FreeBSD noobs like myself. It's available as a PDF for offline viewing, and I can think of a few situations where that would be handy. There's also a FreeBSD wiki. The second thing I like is the package management. FreeBSD has a binary package manager called Package. Of course, you have the bog standard FOSS packages you'd find in most Linux package managers, but you also have more niche programs. For example, to install LibreWolf on FreeBSD, it's as simple as sudo package install LibreWolf, whereas on Linux it depends on the distro, and if your distro isn't supported, you might have to use a Flatpak or app image. There's also an optional ports collection if you want to compile a package with different features or settings compared to the pre-compiled binary, although the handbook advises against using both ports and packages.
I was also surprised by just how much software is available. Programs like FreeCAD and Blender aren't officially supported on FreeBSD, and yet they just worked like they would on Linux. I'm actually editing this video on FreeBSD using Kdenlive, Audacity, Krita, and OBS. The third thing is stability. Now, not everything works on FreeBSD, and I'll get into that in a minute, but I haven't had anything crash on me, and I haven't had anything that does work suddenly stop working. The fourth thing is ZFS, and yes, I say ZFS even though I'm British, as I'm used to hearing Americans say it, and it sounds more fluid. I had to mention ZFS as it's one of the main selling points of FreeBSD. It's great in terms of data integrity, scalability, performance, and it has a bunch of features. So it's more than just a file system, and it's built into FreeBSD natively. This is also why FreeBSD is a popular choice for servers, and why systems like TrueNAS Core are based on it. The fifth thing is security. This is also a key selling point of OpenBSD, although I don't know much about OpenBSD, so take my word with a grain of salt. This is accomplished through things like Capsicum sandboxing, jails, and advanced networking features, although it's probably more relevant for a server environment compared to me as a desktop user, hence why pfSense and OpenSense are also based on FreeBSD. That said, things aren't all sunshine and rainbows. For starters, I had some compatibility quirks with my laptop's hardware. The webcam doesn't work, I can't adjust the screen brightness, and I can't change the performance profile. So even if the battery is at 1%, the computer will run at full speed until it just dies. And for some reason, a lot of common shortcuts like Alt-Tab weren't set out of the box. But I was able to import a profile within Plasma settings, so it wasn't a big deal. Now, Wi-Fi is kind of finicky because the FreeBSD installer did recognise my internal Wi-Fi card, but since I was using Ethernet, I figured I could just set up Wi-Fi post-install, but it wasn't that simple, so I now know to set up Wi-Fi during the installation. However, I didn't have any hardware issues using GhostBSD, which is a fork of FreeBSD, so maybe I'm just doing things wrong. But in general, FreeBSD is not as plug and play as most Linux distributions. I should also clarify that although NVIDIA works with FreeBSD, and I didn't have any issues in terms of performance, there were some quirks like a lack of NVENC encoding in OBS, and the fact I couldn't use Wayland. I don't know if that has anything to do with NVIDIA, and I personally don't care about the whole Xorg versus Wayland debate. I just use whatever works. But I figured it was worth mentioning. The second problem I had was printing. Long story short, my printer just isn't compatible with FreeBSD. I could probably find a hacky solution to get it to work, like setting up a network print server, be that on a dedicated device or even a Linux guest VM within FreeBSD. Although to be honest, if I daily drove FreeBSD, I would probably just get a new printer. And the final problem is a lack of proprietary software, although depending on your perspective, this might be a good thing. There's no native build of programs like Discord, Slack, or DaVinci Resolve. I say native build because there is a Linux compatibility layer for FreeBSD, and it might be possible to get some programs working that way, but I can't guarantee anything. Depending on the program, this may or may not be a big deal. Discord can run in the browser, so for the most part it's OS agnostic, but you do miss out on features like push-to-talk and activity status. That's a common theme you'll notice. It's technically possible to do things, but sometimes it's not the most optimal or obvious way. Before I conclude the video, I want to discuss two things, those being virtualization and gaming. For virtualization, FreeBSD has a native Type 2 hypervisor called Beehive. I didn't get how it worked at first, but once it's set up, it's easy to create and manage VMs, and there are a few built-in templates. Most of these are designed to run your terminal, but you can also run graphical operating systems like Windows by accessing the VM through a VNC viewer like Tiger VNC. Another good option if you want smooth graphical performance is enabling remote desktop and connecting with the RDP protocol using Ramina.
VirtualBox is also available for FreeBSD, but I couldn't get any VMs to launch, and I would just get an error about the VirtualBox kernel module not being loaded. Although in fairness, I've received similar errors on Linux. Now for the big question some of you might be pondering about. Can you game on FreeBSD? The answer, yes and no. You can certainly do some gaming on FreeBSD. You've got FOSS games like Xonotic, emulators like Dolphin, and there are source ports for older games like Morrowind and Doom 3. You can also run the latest version of Minecraft Java Edition using Prism Launcher, with similar performance to Linux. For other games, things get a bit tricky though. There's no native build of Steam on FreeBSD, but despite that there are at least two ways you can get Steam running. The first option, and in my opinion the better option, is running the Linux version through the Linux compatibility layer, but I couldn't get this to work. Another option is using a program called Mizutamari, formerly known as Homura. This installs the Windows version through Wine. The Steam client is quite sluggish and unpleasant to use, but I was able to get Gary's Mod, Half-Life 2, Hotline Miami, and an indie game called Refunct working. I was also able to get Osu running. I know Osu isn't on Steam, but Mizutamari includes installers for other applications. So what do I think of FreeBSD? Am I going to switch to it anytime soon? The short answer is no, at least not exclusively. This is mostly because of compatibility issues with other devices and standards. And realistically, Linux already does most of the stuff FreeBSD does, and more, especially on the desktop side. However, I was really surprised not just by how much software runs on FreeBSD, but how easy it is to get running and how well it runs. Especially considering a lot of these programs aren't natively supported on FreeBSD by the developer. And because I enjoy stuff like this, I could definitely see myself trying FreeBSD as a server OS, or maybe running it on another desktop. That's it for today's video, and until next time, cheerio. Arguably, there can be no perfect Linux PC, but what we can build is the perfect Linux PC for the creator of Linux, who... There can be only one. Or, hear me out, you guys could just build a PC together. Oh, okay, that could work. That could work. For the folks too young to catch the Highlander reference, the joke is that we are both Linus, and this can only end with one of us losing our heads. My mind is blown, so maybe that counts? Guys, when I shot my shot asking the original Tech Linus to come and do a collab with us, I had no idea what he'd say. I mean, he's kind of a big deal, known for minor contributions to modern technology like Git and the Linux kernel. But he's here! The granddaddy of the operating systems that power everything from the Android phone in your hand to data centers around the world to, more recently, your new gaming PC. All thanks to the incredible work of open source developers and corporate sponsors like Valve. And I get to build a computer with them and ask him some of your questions! And you think... For the past few days, I've been using FreeBSD, not just as a server OS, but as a daily driver desktop OS. Some of you might be wondering why I decided to do this. Well, like most of the things I do on this channel, the answer is curiosity. Just like the video where I replaced my PC with a Raspberry Pi, I'm not recommending people just ditch Linux and switch over to FreeBSD, but I was curious if I could theoretically make the switch. Before we get into that though, we should do a wee comparison. In some ways, Linux and FreeBSD are quite similar. They're both free as in Libre Unix-like systems, so they follow a similar paradigm when it comes to things like how the file system is structured compared to, say, Microsoft Windows. They also run a similar suite of applications, from basic command line utilities like Git and Vim, to desktop environments like KDE Plasma, to client applications based on the GTK and Qt toolkits. On the surface, a FreeBSD desktop could look exactly the same as a Linux desktop. Linux and FreeBSD are also available for more niche architectures, like RISC-V and PowerPC,
not just x86 and ARM. But in other ways they are very different. For starters, FreeBSD is a full operating system, whereas Linux is technically just the kernel. Most Linux distros use the GNU core utilities, and so you might hear the term GNU/Linux used to refer to the general system, but there are exceptions such as Alpine Linux. Likewise, you can also have a GNU system without the Linux kernel. Since FreeBSD isn't as fragmented, there aren't thousands of distros like with Linux. Another difference is not the systems themselves, but the licensing. GNU Linux is under the GPL. You know, it's not every day when you get to take a look at a Linux distro created by a Microsoft developer, but that's exactly what Anduin OS is. And probably not surprisingly, this is meant to look and feel like Windows 11 in an attempt to make the transition to Linux a bit easier for those wanting to make the switch. So I guess this guy's not telling his boss about that part. Hello everybody and welcome back to another video. So when I first started getting suggestions to take a look at this, my initial thought was, oh boy, here's another reskinned hack job sloppily thrown together by some guy who doesn't really know what he's doing. So basically Ubuntu 2.0. But when I started looking into this and tried it out for myself, I found out a few things that really changed my perspective on it. To get the big question out of the way, yes, this is actually made by a Microsoft employee. Or a former employee, I should say. And I know what you're thinking, but according to his website, it sounds like he left sometime this year because of all those layoffs that Microsoft did. But talking about the OS itself, I think this distro does a great job at mimicking the Windows user interface without directly copying it. This is still its own thing, and you're going to see that in a minute once we get it installed. Now you can download this from the website, which I'll have linked down below, and right off the bat they are very clear about who this distro is meant for. Developers transitioning from Windows to Linux. It is Ubuntu based and the ISO is just under 2 GB in size, and there are currently two versions available. 1.1, which is the LTS release, and 1.3, the standard release. So they're kind of following the same release branch structure that Ubuntu has, and in this video we're going to be taking a look at version 1.3.4, which is currently, as of filming anyways, the latest release. Which this is an update to version 1.3, which is based on Ubuntu 25.04, currently the latest non-LTS version of Ubuntu. And because of that, the system requirements pretty much mirror what Ubuntu's are, so you need to have a 2 GHz processor, 4 GB of RAM, and 20 GB of hard drive space, though with Ubuntu you do need 25. And the download for Ubuntu 25.04 is 6 GB in size, so almost 3 times the size of Anduin OS. So we've got this set up in a virtual machine here. We're going to boot off of the live CD. And one of the first things I notice is that the initial boot screen here is a very basic, just, Ubuntu 25.04 text-based screen. Though this does get changed to a more pretty looking screen once we install it on the hard drive and reboot. And speaking of, why don't we do that right now and, go through your standard stuff that you've probably seen a million times if you've installed Ubuntu or, another Ubuntu-based distro. But this right here is where things change. Once we, of course, add our name and put in our computer name and all that stuff, and we'll put in a super secure password and go here. So this is where they've actually changed the branding around. So it has a screenshot of the start menu here, and something notable, they have actually removed Snap to reduce disk usage. However, you can always reinstall it, Flatpak and App Image whenever you need them. But yeah, so they've got like their own screenshots here going through and telling you a little bit about the operating system. And yeah, we'll just let it finish copying files here. It is almost done. So let's restart. Oh yeah, and check out. Most people in the world are using either macOS, Windows 11 or some kind of a Linux distribution. Long story short, I have found shameless knockoffs of these mainstream operating systems. The first one is a Windows knockoff called
It was a Linux distro which was supposed to be a free alternative to Windows that can also run Windows programs using Wine. Microsoft heard about this and they didn't like the name Lindos. They claimed that it was a bit too similar to Windows and that it would confuse the customers. So they sued the company behind Lindos in late 2001. The legal battle dragged on until 2004, when Microsoft paid $20 million to settle the case. In exchange for that, the Lindos trademark was handed over to Microsoft, and the distro was rebranded as Linspire, which is what the newer versions were called. That's a brief history of Lindos. Now let's boot it up. That's such a weird sound. Okay, your Windows OS computer is ready to run. I was then greeted with an audio tutorial on how to use the operating system. This tutorial was built using Adobe Flash, as I later found out. What is this and why is it so big? Windows is running a heavily customized version of KDE 3, a desktop environment. Everything here is quite customizable. What even are these options? Unclutter Windows. The Windows control panel looks like a renamed KDE control center. What a surprise! On Windows, you are logged in as the root user by default. I'm not sure why do we have only 3 resolutions. We have to restart the computer. Windows comes with this weird splash screen every time you shut down. A big feature of Windows was its click and run. It was a service that allowed you to quickly find programs and then install them on your system. Basically like an app store. It was a paid membership service of $49.95 a year that allowed you to download free open source software or simply buy some kind of programs. It is also placed as a separate button in every section of the start menu. Moving further, creating a folder has this cool animation. I just wanted to show it off. I guess it's a pretty useless detail. Okay, let's check out some programs. Windows uses Conqueror, how do you say it? Which is a file browser and a web browser in one package. CD burner, CD player, MP3 player. When I first saw this, I thought it looked way too similar to Winamp. XMMS is apparently like a clone of Winamp, but for Linux systems. Then what I found surprising is that you can open up the start menu and just detach a section, just like that. But I guess this is more of a KDE 3 feature than Windows. What is this live quest? Oh, it's a guide, okay. That explains the icon. Then there is another internet browser which is called Windows Internet Suite. This is apparently just a renamed version of the Mozilla Internet Suite. Mail, Instant Messenger, what? They have copied Microsoft Messenger powered by Gaim. This is also just a reskinned version of Gaim, the instant messaging client for Linux. Then I found out that you can use the terminal inside of the file browser. Touch file.txt. You can create a file right from the trash. What else we have? Games. Potato guy, what is that? Here you just dress up a random potato. I don't get the point of this game. But now we have to check out a macOS knockoff, which is called... They have ripped off the macOS loading screen, and right at a first glance it looks exactly like macOS, especially the dock and its icons. They are identical. Finder is called Files, and this one is called Epiphany, P-Message, and this one is called Peer TV. So here we can see we have a control center. Also, excuse me, but everything is super laggy. But it might be just because